นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับใจกลางกรุงครับกับเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเบียร์ชื่อดังนะย่าน5 แยกลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมครับจนตอนนี้ทำให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะฮะล่าสุดนะครับเป็น28ท่านแล้วนะฮะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้บาดเจ็บ60กว่ารายนะครับซึ่งในนี้สาหัสอยู่ประมาณ22รายนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพก่อนเกิดเหตุนะฮะไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับนะเป็นค่ำคืนที่เอาละผู้ที่มารวมตัวกันนะครับก็มาเอนจอยมีความสุขกันนะครับกินดื่มร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับแต่แล้วความสุขก็ถูกพรากไปในเสี้ยววินาทีอยู่ๆฮะก็เกิดกลุ่มควันแล้วก็กลิ่นไหม้โชยมาจากคัทเอาท์เขาว่าอย่างนี้นะฮะเบื้องต้นจากคัทเอาท์อยู่บริเวณแถวเวทีนะครับคุณผู้ชมก่อนที่ไฟในร้านจะดับสนิทแล้วก็ทำกลางความมืดนี่แหละครับก็เริ่มมีควันพิษปกคลุมหนาทึบจนเขาบอกว่ามองไม่เห็นทางเลยนะครับซึ่งวินาทีนั้นคุณผู้ชมเป็นวินาทีโกลาหลครับต่างคนต่างต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับคุณผู้ชมไปฟังเสียงครับนี่นะครับคุณผู้ชมไฟลุกลามเร็วจนน่าตกใจครับเพราะว่าเพียงไม่กี่วินาทีความร้อนและควันไฟที่สะสมอยู่ในด้านในของร้านนะฮะก็ทำให้เกิดเปลวไฟพุ่งทะลักออกมาทางประตูด้านหน้าอย่างรุนแรงเราไปดูฮะเฮ้ยนี่นะครับคุณผู้ชมความรุนแรงของเปลวไฟและควันพิษพุ่งออกมาทำให้หน้าร้านอย่างนี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นฉากวิปโยคนักท่องเที่ยวนักท่องราตรีนะครับที่ไปเที่ยววิ่งหนีตายกันออกมาอยู่ในสภาพนะครับคุณผู้ชมเนื้อตัวถูกไฟลวกเสื้อผ้าก็ขาดบ้างละบางคนมีไฟลุกท่วมติดตัวออกมาจนพลเมืองดีต้องเข้าไปช่วยดับนะฮะแต่สิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามและกลายเป็นกระแสดราม่าหนักที่สุดในเวลานี้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับเรื่องของการถอดบทเรียนมันมีมากมายเหลือเกินในประเทศไทยไม่ต้องพูดคำนี้แล้วแต่คำถามแรกคือเกิดอะไรขึ้นกับทางหนีไฟด้านหลังร้านครับเพราะว่าพอเพลิงสงบลงเจ้าหน้าที่ไปพบร่างผู้เสียชีวิตนอนกองกันอยู่ในจุดเดียวนะฮะใกล้ๆห้องน้ำตรงนี้นะครับหลายรายเลยนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าประตูหนีไฟฝั่งหน้าห้องน้ำเนี่ยมันแคบมากและมีหนำซ้ำยังมีโต๊ะขายลูกอมวางกีดขวางอีกนะฮะนี่คือคำถามแรกคำถามที่สองคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางท่านบอกว่าประตูหนีไฟด้านหลังมันถูกปิดและกลอนมันถูกล็อกเอาไว้หนาแน่นถึง2 ชั้นใช่หรือไม่อันนี้ยังต้องสืบสวนสอบสวนกันเพื่อรอการยืนยันอีกชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาบอกว่าที่ล็อกเอาไว้เพราะอะไรเพราะกลัวลูกค้าแอบหนีโดยไม่จ่ายเงินฮะใช่หรือไม่ก็ต้องรอยืนยันกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีบางช่วงนะฮะที่นำเอาร่างออกมาจากประตูหลังที่เกิดเหตุเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูครับถอยมานี่ครับใช่มีคนเยอะเลยห้องน้ำเข้าไปไม่ได้นะพี่ดับเพลิงครับพี่ประตูหลังคนนอนเทียบเลยพี่มาดูกับผมหน่อยเข้าไม่ได้ไงนี่พี่เข้านอนเทียบบานเลยเขามีหน้ากากไม่มีหน้ากากวะสงสารเขาอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเคลียร์ช่วยหน่อยเคลียร์มีไหม
มีคนหนึ่งนี่มีคนหนึ่งเดี๋ยวนะ มันต้องเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ออกมา มันหายใจลำบากแป๊บนึงเนี่ยทางเดินเนี่ย หนึ่งพอแล้วตรงนี้เลยใช่ไหมช่วยได้เลยตรงนี้เลย 1 2ดึงไปก่อนดึงไปก่อนเร็ว รับต่อ เร็ว ไปรับต่อผมรับหัวรถเลยพี่ นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายเอาไว้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงด้านหลังตรงนี้แหละครับมีผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะฮะอยู่ในจุดนี้ซึ่งก็ต้องแน่นอนฮะสอบสวนกันต่อไปเพราะตอนนี้เจ้าของร้านมีข่าวตอนแรกบอกว่าเสียชีวิตด้วยนะครับแต่ล่าสุดนะฮะมีการยืนยันออกมาว่าเจ้าของร้านบาดเจ็บสาหัสยังคงอยู่ใน ICU ที่โรงพยาบาลนะครับและที่สำคัญท่านผบ.ตร.บอกอาคารแห่งนี้สร้างมาแล้วกว่า53 ปีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับกับ2 ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยขอแนะนำผู้ที่เหตุการณ์ก่อนนะครับคุณกันและคุณเพื่อยครับสวัสดีครับทั้ง2 ท่านครับสวัสดีครับและกู้ภัยครับท่านแรกครับท่านเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยพระโขนงนะครับคุณจักริดคงคำนะมาพร้อมด้วยทีมปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยภายในอาคารใต้36นะครับคุณปิยพัฒน์จุฬารัตน์หรือคุณมีนนะฮะและอาสาสมัครบรรเทาภัยรามคำแหงนะครับคุณพิทักษ์พงศ์คำสิริหรือคุณบีนะครับสวัสดีทั้ง3 ท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นในนามของถกไม่เถียงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะฮะโดยที่อย่างที่ผมบอกไปผมไม่อยากจะใช้คำว่าถอดบทเรียนนะฮะเพราะไอ้ลักษณะแบบนี้มันบทเรียนมันไม่รู้มันมีมากี่บทแล้วนะครับแล้วมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่แต่ในมุมของผู้ที่ไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคุณเพื่อนๆอยู่ตรงจุดไหนของร้านนะฮะ อยู่ตรงริมเวทีใกล้กับทางออกพอดีเลยค่ะ นี่นะฮะอันนี้คือผมเอาแผนผังขึ้นมาโดยประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นถนนลาดพร้าวนะครับด้านหน้าถนนแล้วทางเข้าก็คือมี2 ทางถูกต้องไหมฮะเราอยู่ตรงประมาณตรงไหนฮะชี้ได้เลยครับ ถ้านี้เป็นทางเข้าหลักนะคะ อ่าฮะ อยู่ตรงประมาณโซนนี่ค่ะสีฟ้ากับสีม่วงอยู่โซนประมาณนี้ อยู่ประมาณนั้นโอเค ใช่ แล้วก็ใกล้กับประตู ครับแล้วคุณกันนะครับอยู่ประมาณไหน อยู่บริเวณนี้ครับ ตอนที่เกิดเหตุนะ ใช่ครับ อยู่บริเวณทางก็คือใกล้ๆทางเข้าถูกต้องไหม ใช่ครับโต๊ะอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคงั้นเล่ากันเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่มันจะเกิดเหตุทุกอย่างปกติดีถูกไหม ใช่ค่ะ คุณเพื่อนๆก่อนเพราะอยู่คุณน่าจะอยู่ใกล้กับจุดที่มันเกิดเหตุมากกว่าคุณกันมาเกิดอะไรขึ้นครับ มันเป็นควันขึ้นมาก่อนอันดับแรกเลยค่ะ จุดสังเกต ที่แรกไม่ได้ตกใจเลยเพราะว่าเราไปถึงร้านแค่ไม่ถึง10 นาทีค่ะ ยังไม่ได้ดื่มยังไม่ได้กินอะไรเลย ที่แรกนึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ของทางเวทีเป็นคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยเห็นคนวิ่งกรูกันออกมา ก็เลยวิ่งออกมาตาม แล้วก็เป็นควันปกข้างในร้านแบบมองไม่เห็นเลยครับ เพราะว่ามันมาเร็วมากๆ พอเราพ้นประตูออกมา ก็พบว่าเจอกับเปลวไฟที่มันพุ่งออกจากประตูแบบแรง ตามคลิปแบบเมื่อกี้นี้เลย ใช่ ออกมาอย่างนั้นเลย ใช่ แป๊บเดียวเองเหรอครับ แป๊บเดียวเองเลย แล้วก็พอคนที่ออกมาหลังเราอะค่ะ พอเราหันมองกลับไปดูอะเป็นตัวเขาติดไฟออกมาด้วย แล้วก็ประตูฝั่งเราออกมาก็มีเปลวไฟออกมา งั้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุเราได้กลิ่นอะไรบ้างไหมครับ ไม่ได้กลิ่นไม่ กลิ่นแก๊สรั่วมันมีไหมมีอะไรลางบอกเหตุอะไรไหมที่แบบกลิ่นแก๊สหรือกลิ่นแปลกๆกลิ่นตุๆมันมีบ้างไหมครับ ไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้เพราะว่าแบบเราเพิ่งไปถึงร้านเรายังแบบว่า แบบสดๆร้อนๆเลย ใช่ไปแบบสดๆร้อนๆเลย เคยไปร้านนี้มาก่อนหน้านี้ วันนี้ครั้งแรกเลย นี่ครั้งนี้ครั้งแรกเลยเหรอ ใช่ อ๋อ ครั้งแรกแล้วก็ป็ คนเยอะไหมตอนที่เข้าไป ตอนเข้าไปช่วงกลางๆตรงกลางอะคนเยอะค่ะ แต่พอเป็นขอบที่เราไปนั่งอะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ โต๊ะเก้าอี้วางกระจัดกระจายเต็มไปหมดแน่นขนาดนั้นไหมหรือว่ายังพอที่จะเดินเหินได้ โต๊ะพอเดินเหินได้ค่ะ ตรงที่โซนที่เรานั่งนะคะ แต่ว่าโซนตรงกลางคนอาจจะเยอะนิดนึง แสดงว่าถึงแป๊บเดียวเกิดเหตุ แป๊บ เลย เดียวใช่ค่ะ ออกมาแล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เลย ใช่ค่ะ เป็นภาพที่วิ่งออกมา มีเสียงระเบิดไหมฮะก่อนที่จะมีไฟเลย ไม่ได้ยินค่ะ เพราะว่าเป็นเสียงดนตรีกำลังเล่นอยู่ พอควันออกมาปุ๊บ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ทั้งเสียงคนกรีดคนวิ่งออกมา แล้วก็นักดนตรีนักอะไรอย่างเงี้ยก็กระโดดลงเวทีอะไรมาหมดเลยค่ะ แล้วทุกคนก็กรูแล้วมัน กรู เป็น ออกมา ภาพที่คุณถ่ายคือมีเมียหนึงที่คุณถ่ายไว้ด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ เปิดภาพของที่คุณเพื่อยถ่ายอีกทีนี้ได้ไหมฮะซึ่งจะเห็นเหตุการณ์อยู่ในร้าน อันนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อันนี้คุณถ่ายเลย ใช่ เป็นทุกคนวิ่งกรูออกมากันเลย แล้วก็ควันจากที่มันมีน้อยแค่นิดเดียวมันคลุมหมดทางร้านเลยค่ะ แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวแล้วก็พอเรา
พอหลังตัวเราพ้นจากประตูที่ออกมาได้พอหันกลับเข้าไปดูคือมันมีเปลวไฟแล้วก็คนที่ติดไฟออกมาด้วย แสดงว่าที่ไฟที่มีไฟอยู่นี่คือด้านหน้าเวทีใช่ไหมฮะแถวๆเวที ใช่ ไหม อันเป็นประตูทางเข้าค่ะ ไฟที่พุ่งออกมาเป็นประ อ๋อ ตู โอเคอันนี้ออกมาข้างนอกแล้วโอเค ใช่ คุณกันล่ะฮะคุณกันอยู่ตรงใกล้ๆทางออกทางเข้าถูกต้องไหมเขาเรียกว่าเรียกทางเข้าทางออกกันตรงนั้นนะมันเป็นยังไงในมุมของคุณมันเกิดอะไรขึ้น ในมุมที่ผมเห็นครับคือผมเห็นประกายไฟตรงข้างเวทีตรงเพดานไม่ใช่ประกายไฟควันนะพี่มันมีควันพุ่งออกมาก่อน แล้วจากนั้นก็ทุกคนก็พากันแตกตื่น แล้วก็พากันวิ่งออกมาทีนี้แล้วหลังที่ผมออกมาถึงหน้าร้านปุ๊บก็มีประกายไฟพุ่งออกมาเลย แสดงว่าที่คุณเห็นนี่คือเห็นควันก่อนถูกไหม ใช่ครับ แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุที่มีควันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม ไม่มีครับ เสียงดังอะไรอย่างที่คุณเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินเสียงไม่มีเสียงระเบิดไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยครับ อยู่ดีๆมันก็มีควันขึ้นมาอย่างนี้เหรอ มีแค่ควันพุ่งออกมาอย่างนี้ แล้วสักพักก็ปุ้มออกมาอย่างนี้เลย ใช่ครับ แล้วคุณวิ่งหนีออกมา แล้วผมก็วิ่งหนีออกมา โอ้โหมันเร็วมากเลยใช่ไหม มันเร็วมากเลยพี่ ผมวิ่งออกมาเนี่ยแป๊บเดียวแล้วไฟมันก็ตามหลังมาพุ่งออกมา แล้วมีคนก็วิ่งกลัวออกมา ใช่ครับ เต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะโทษนะครับแล้วก็คนก็มีบางคนนี่คือโดนไฟลวกไฟอะไรออก โดนไฟลวกด้วย ใช่โดน ทั้ง เสื้อผ้า ทั่ว ทั้งผ หัว ม ทั้งเสื้อผ้าหมดเลย โทษนะคุณกันเคยไปที่นี่เดี๋ยวแล้วกัน ครั้งแรก นี่ก็ไปครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกเหมือนกันครับ ก่อนที่มันจะเกิดเหตุฮะอันนี้คือเพิ่งไปแป๊บเดียวแล้วเกิดเหตุเลยก่อนที่มันเกิดเหตุคือบรรยากาศปกติ บรรยากาศในร้านก็ปกติพี่นักดนตรีนักท่องเที่ยวก็กินดื่มสังสรรค์กันปกติ เพราะเราถึงก่อน ใช่ ก่อนคุณเพื่อนๆน่าจะถึงก่อนคุณเพื่อนใช่ไหมได้กลิ่นก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นพี่เหตุการณ์ปกติ มันน่าประหลาดอันนี้ต้องไปสืบนะครับว่าสุดท้ายนี่คือมันเกิดเพราะปกติเรามีรายงานเข้ามาก่อนว่ามีเสียงได้ยินเสียงระเบิดตุ้มก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวต้องทางเราไม่ยืนยันนะฮะเดี๋ยวให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบแล้วหาข้อเท็จจริงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อันนี้คือฝั่งของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่กู้ภัยก่อนคุณจักริดมีคนพูดถึงเรื่องของแบ็กดราฟเยอะเนาะนะครับไอ้ไฟที่มันพุ่งอะไรเนี่ยออกมาอยากให้คุณจักริดอธิบายนิดนึงครับว่าอยู่ดีๆปุ๊บข้างในเห็นเขาบอกว่ามันไม่มีนะมันมีแต่ควันสักพักปุ๊บไฟพุ่งออกมาเลยครับ ครับแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับว่าแบ็กดับก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้ถึงพฤติกรรมของมันจริงแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีภาษานักดับเพลิงเขาเรียกว่าแบ็กดับเขาเรียกว่าแฟตโอเวอร์แล้วเขาเรียกว่ากลุ่มแก๊สติดไฟเขาเรียกแก๊สFGI หรือแก๊สอิกเนชันนะครับในพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับเราแจ้งให้ท่านทราบเลยครับว่าเราเรียนมาลักษณะของชั้นควันที่มันลอยตัวอยู่ด้านบนเพดานซึ่งนะครับในประมวลภาพแล้วมันสอดคล้องกันหมดนะครับว่าชั้นควันมันลอยตัวอยู่บนเพดานฮะมันไม่ได้กดต่ำถึงพื้นนะถ้ากดต่ำถึงพื้นก็แสดงว่ามันคือปรากฏการณ์ของแบ็กดับแต่อันนี้คือควันเนี่ยที่มันลอยตัวอยู่ชั้นเพดานมันเป็นกลุ่มก๊าซที่มันลอยตัวอยู่ก๊าซนั่นคือคาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ไอ้พวกอะไรที่เป็นเกี่ยวเรื่องของไซยาไนด์พวกนี้มันแขวนลอยอยู่ในชั้นเพราะแขวนลอยพฤติกรรมของคนเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้ก้มตัวต่ำแต่เผอิญว่าในลักษณะตรงนั้นมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างจะเป็นตัวกระตุ้นให้ควันนั้นเกิดการกระจายตัวเช่น เครื่องปรับอากาศมีไหมถ้าเครื่องปรับอากาศเป่าให้ควันกระจายตัว มันก็จะมีเอฟเฟกต์กับเรื่องของการระบบทางเดินหายใจนะครับแต่ควันเนี่ยพฤติกรรมพยายามที่จะยกตัวขึ้น แล้วเปลวไฟที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับเป็นเปลวไฟที่เราเห็นมันแสดงการเขาเรียกอะไรไฟมันมีชีวิต ถ้าเกิดไฟไม่มีชีวิตคือควันนะครับพอไฟมันมีชีวิตปุ๊บมันคือเอาออกซิเจนเข้าไปผสมผสานหรือเข้าไปสันดาบมันนะครับทำให้เกิดพลังงานเกิดขึ้น แล้วด้วยพื้นที่ปริมาณที่มันมีความกว้างของอาคาร ความกว้างของอาคารนี่ควันมันเริ่มกระจายตัวเต็มทุกพื้นที่ แล้วควันตัวนั้นมันมีการสะสมความร้อนด้วยอุณหภูมิมากถึง 480 องศาพอมากถึง 480 องศาเนี่ยพฤติกรรมของควันประเภทนี้ มันจะพร้อมติดไฟแต่มันยังขาดอะไรบางตัวเช่นออกซิเจนคราวนี้พอเช่นเมื่อกี้ประตูที่เป็นทางออกเนี่ยครับเป็นประตูจุดปล่อยไอ้จุดปล่อยของระหว่างควันที่มันออกไปบวกกับอากาศที่มันวิ่งเข้าไปมันวิ่งเข้าไปพอเติมเข้าไปมันเติมไม่ได้ไปเติมที่ต้นทางของต้นเพลิงนะมันเติมแค่ไอ้ปลายตรงนั้นแหละครับปลายตรงนั้นปุ๊บมันจะกลายเป็นลักษณะของการติดไฟในพฤติกรรมภายนอกนะครับพฤติกรรมภายนอกปุ๊บแล้วเปลวไฟเนี่ยมันก็เลยติดขึ้นมาจากกลุ่มควันที่มีความร้อนสูงมากถึง 480 องศา
แล้วกลุ่มควันตัวนั้นพอมีความร้อนเกิดขึ้นมันจะดึงพลังงานทุกส่วนที่อยู่ในตัวอาคารนั้นก็คือพลังงานพวกมวลฝุ่น หรือมวลคาร์บอนทำให้เกิดพลังงานที่มีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเปลวไฟจะค่อยๆลดลงพอลดลงได้เสร็จปุ๊บไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ภายในตัวอาคารพอวิ่งเข้าไปได้เสร็จปุ๊บความร้อนที่มันกินอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น มันก็จะมีเชื้อเพลิงที่มันตกลงมาเข้าไปเจอกับตัวโครงสร้างโต๊ะไม้อะไรต่างๆที่สามารถติดไฟได้มันก็ติดแต่ติดอยู่ในภายใต้ตรงจุดที่เรามองเห็นเล็กๆนะครับนะมันไม่ได้ติดแบบลามทั่ว การเผาไหม้ลักษณะแบบนี้คือที่เรามองดูในภาพนั้นมันไม่ได้แบบ100%นะครับแต่ด้านบนเนี่ยมันคือไหม้จากลักษณะของจุดวาบไฟนะครับที่มีควันมันลอยตัวอยู่ แล้วทำให้ลักษณะของคนที่เสียชีวิต หรือคนที่โดนไฟลวกนะครับมีพฤติกรรมต่างกันตรงที่ว่าโดนไฟลวกนั้นอยู่ใกล้กับหน้าประตูทางออก ที่เป็นออกในโซนที่เป็น นี่ตรงนี้ที่พุ่ง ใช่ ๆ ค อ รับ ย่างนี้เลยนะไฟ แต่ตรงห้องน้ำโดนควันแก๊สพิษล้วนๆไม่ได้มีอะไรที่เป็นลักษณะของโดนไฟลวก นอกจากว่าเขาพยายามที่จะหนีออกไม่ได้แล้วตรงนั้นแล้วเขาวิ่งออกมานี่อยู่ประมาณสัก2 คนนะครับที่โดนไฟลวกแล้วก็ออกประตูด้านหลังที่ผมไปเจอนะครับนี่คือมุมหนึ่งที่ให้เข้าใจว่าพฤติกรรมของแบ็กดาร์ฟเนี่ยมันอาจจะไม่เสมอไป แต่ก็ไม่ผิดถ้าจะมองอย่างนั้นนะครับแต่นี่คือกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มก๊าซที่อยู่ในชั้นขวัญในชั้นที่มันถูกสร้างขึ้นมาไว้ในบนเพดาน แล้วพอมันถูกปลดปล่อยออกมาปุ๊บมันสร้างพลังงานให้กลายเป็นเปลวไฟครับประมาณ คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วประตูหนีไฟด้านหลังมันมีการล็อกจริงหรือเปล่ากู้ภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณมีนคุณบีที่ลงพื้นที่ไปหน้างานเห็นอะไร เพราะเข้าไปเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปด้านใน ใช่ครับ ไปเจออะไรบ้าง พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับผมไปถึงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับอัปเดตยอดนิดนึงนะฮะนี่จากกทมเลยนะฮะล่าสุดนะก่อนที่จะเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีตัวเลขยืนยันกลับมาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับตอนแรกที่ผมบอก 28 อันนี้รอเป็นทางการก่อนนะฮะแต่เอาทางการณตอนนี้อยู่ที่ 27 รายนะครับกลับบ้านไป 32 นะครับระดับแดงก็คือบาดเจ็บสาหัสนะฮะระดับแดงอยู่ที่ 25 ราย ตอนแรกคือ 22 ตอนนี้เพิ่มเป็น 25 นะครับส่วนระดับเหลืองอยู่ที่ 13 ราย ระดับเขียว 32 กลับบ้านได้แล้วมีการส่งต่ออีก 3 รายนะครับคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขล่าสุดจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่สถานที่ที่ควรจะต้องมีความสุขไปเที่ยวกัน แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นสถานที่ที่ต้องมาจบชีวิตนะครับแล้วผมบอกได้เลยครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชีวิตหลายชีวิตนี่เปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเลยนะครับกู้ภัยครับที่ลงพื้นที่ไปคุณมีนไปเจออะไรก่อนครับภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไร ก็ตอนได้รับแจ้งจัดทีมไปถึงใช่ไหมฮะคือแสงเพลิงหมดไปแล้ว มันจะเหลือเพียงกลุ่มควัน ครับ ก็อย่างที่เวฟบอกว่ามันถูกไหม้ ระเบิดออกไปหมดแล้ว มันก็จะถูกไหม้เป็นหย่อมๆใช่ไหมฮะ ครับ ก็จัดทีมเข้าค้นหาผู้ที่ติดค้าง ก็เดินเข้าไปจนถึงห้องน้ำครับ โอเคก็คือเดินจากด้านหน้าโทษ ครั นะ บ ผมขออนุญาตอีกทีหนึงอ่ะชี้เราเดินเข้าแต่ไหนนี่ อ่า คือลาดพร้าวนี่คือ ประตูนี้เลยครับ นี่คือด้านหน้าด้านข้าง ใช่ครับ ทางเข้า ก็คือเดินเข้าไปสุดทาง อ่าฮะ แล้วก็ห้องน้ำชายหญิงจะอยู่ตรง อยู่ นี้ ในละแวกนี้ ใช่ครับ อ่า ก็ โอเค เข้าไปในห้องน้ำก็เจอผู้หมดสติ ผู้ประสบภัยครับ ประมาณ 4-5 ราย อยู่แถวนี้ ใช่ครับ อยู่ตามห้องน้ำตรงชักโครกโถฉี่ผู้ชายอะไรครับ ก็คือจะอยู่ปนๆกันอยู่อย่างเงี้ย ก็ได้ทำการช่วยเหลือลากออกมาครับ ก็ทำงานร่วมกับทีมสำนักป้องกันครับ ก็แบ่งทีมกันเคลื่อนย้ายไปทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพราะว่าตรงเนี้ยครับมันมีประตูที่มันถูกเปิดออกแล้ว ประตูที่ถูกเปิดออกแล้ว ครับ ด้านห้องข้าง ใช่ครับ ๆที่ท่านนายกไปป่ะฮะ ใช่ครับตรงข้าม ที่ท่านนายกไป กับห้อง วันก็คือลงพื้นที่ตรงนี้ ครับ ก็เลยลำเลียงออกทางด้านหลังด้วย เพื่อไม่ให้แออัดเกินไปแบ่งทีมกัน เพราะครับ แสดงว่าคุณมีนพอลงพื้นที่ไปเข้าไปครั้งแรกปุ๊บประตูมาเปิดแล้วหรอ เปิดแล้วครับ แสดงว่าไม่มีการล็อกอะไรเสีย ไม่มีครับ ประตูเป็นลักษณะแบบไหนครับ เป็นประตูห้องครับประตูลูกบิดธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่าด้วยสีของประตูอะมันเป็นสีเดียวกับผนังของร้าน มันก็ค่อนข้างกลมกลืนครับ มองแทบไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ว่ามีประตูอยู่ ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นประตูบานเดียวเท่านั้น บานเดียวครับ ที่ออกไปด้านนอกได้ ใช่ครับ แค่ตรงนี้เอง แค่ตรงนี้ครับตรงข้ามห้อง โทษ น้ำ นะมันมีป้ายอะไรบอกอะไรบ้างไม่มีป้ายเลย อันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่า โอเค ด้วยกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่น โอเค ครับผม แต่เราเข้าไปเป็นทีมก็คือจากตรงนี้เดินไปเจอกลุ่มคนหมดสติตรงนี้ ครับ แล้วก็
ช่วยพากันออกมาทางนี้ ใช่ครับแล้วก็ทำการ CPR ด้านนอกแบ่งทีมกัน CPR ทุกคนที่นำออกมาครับเพราะว่าผู้ประสบภัยทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงครับ อืม ไม่มีบาดแผลของการถูกเบิร์นไฟ มีแค่เพียงเขม่าที่ติดตามจมูกทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ประเมินว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำการ CPR ก่อนครับนำออกมา CPR กัน แล้วจากจุดทางเข้าตรงนี้มาถึงตรงนี้ ระหว่างทางตรงนี้ไม่มีผู้คนเลยไม่มีร่างไม่มีอะไรเลย ก็มีปะปายครับ มันเป็นโต๊ะที่ถูกกระจัดกระจายครับ มันล้มระเนระนาดอะไรเงี้ยครับ ก็มีบ้างก็ช่วยกันเอาออกไปครับ แต่กลุ่มที่เยอะที่สุดคือกลุ่มตรงนี้ ห้องน้ำครับ ซึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วเสื้อผ้าไม่ได้ไหม้ ไม่ได้ไหม้ครับ ดูจากที่กล้องได้ครับ เพราะว่ามีเรคคอร์ดไว้ โอเค คุณบีไปถึงตอนไหนอะไรยังไงครับ ก็ไปถึงหลังกับคุณมีนครับ อ่า แล้วก็ตามเข้าไปหลังไปช่วยเอาออกมา ฮะ ครับในห้องน้ำเหมือนกันครับ ก็คือจะกองอยู่ที่ห้องน้ำเยอะที่สุด ใช่ครับห้องน้ำเยอะที่สุดครับ อ่าฮะ แล้วก็ลำเลียงออกมาจากประตูด้านข้างตรงห้องน้ำเลยครับ ตรงนี้ ใช่ครับออกตรง ก็ประตูเดียว ใช่ครับประตูเดี ป ยว ระตูใหญ่ไหม ประตูเป็น ทางเข้าออก ประตูสี่เหลี่ยมประตูเป็นประตูบ้านปกติเลยครับ กว้างไหม ประมาณเมตร20ได้ มีอะไรกีดขวางอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีครับตรงนั้น ใช่ครับ แต่ก็ไม่มีจากที่สังเกตนะครับ ไม่มีป้ายบอกว่าเป็นประตูนะครับจะเป็นพื้นสีดำหมดเลยครับ พื้นสีเดียวกับผนังหมดเลย มันดูกลมกลืนไปหมดเลย ใช่ครับกลมกลืนหมดเลย อ่าฮะโอเค แล้วนอกเหนือจากตรงนี้เรามีจุดตรงไหนอีกไหมฮะใน ก็มี ในร้านตรง บริ นี้ เวณจอใช่ไหมเวทีป่ะฮะ นี่เวทีตรงนี้เวทีตรงไหน เนี่ยน่าจะแถวๆบาร์มัน เอา จะเป็น เวทีนี่เวที คือเข้ามามันจะเป็นสเต็ปตรงนี้ครับ ก็จะมีแบบบาร์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีนอนหมดสติอยู่บริเวณนี้ด้วยครับ อือฮึ ใช่ ก็แบ่งทีมกันทำการช่วยเหลือแล้วก็นำออกครับ แล้วคนกลุ่มนี้คือลักษณะบาดเจ็บบาดแผล ก็ไม่มีเบิร์นครับ เป็นเขม่าอย่างเดียวเลยครับ แสดงว่าจะสอดคล้องกับคุณ X ที่บอกว่าคนส่วนมากที่ถ้าเบิร์นจริงๆ คือเบิร์นออกข้างนอก ครับ ถูกไหมโทษทีนะฮะ ถูกครับ พอดีป้ายสปอนเซอร์บางขออนุญาตขอวางตรงนี้ ก็เท่ากับว่าคนที่เบิร์นจะเบิร์นอยู่แถวนี้ ครับ ก็คือเบิร์นจากไฟที่มันพุ่ง คือ ออก ค มา วามร้อนเนี่ยจะโซนอยู่ด้านหน้านะครับโซนด้านหน้าเวทีตรงเนี้ยแล้วก็มันถูกกินด้วยพลังงานที่เอาออกซิเจนเข้าไปทำการเผาไหม้พวกกลุ่มคาร์บอนนะครับแต่พอคนเนี่ยพยายามที่จะหนีออกไม่ว่าจะทางประตูแต่ประตูนู้นก็ออกเยอะนะ ตรงนี้ คราวนี้ประตูด้านหลังเนี่ยที่พยายามอยากจะออกเนี่ยก็เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาคงอาจจะมีและอาจจะรู้ว่าอันนี้คือประตูนะครับนะทางออกเขาก็เลยไปกูกันที่นั่น แต่ควันเนี่ยพอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยในระยะควันที่มันเข้าไปถึงแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อยากจะสวนทางกลับไปเขาพยายามที่จะออกจากประตูนั้น อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ในพฤติกรรมที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยที่เข้าไปในห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าเหมือนกับเป็นพฤติกรรมที่เหมือนเข้าห้องน้ำปกติแล้วออกไม่ได้ ถ้าคนที่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวคนเดียวเนี่ยเขาแสดงว่าเขาก็ต้องล็อกประตูไว้ แต่นี่ไม่ใช่ อันนี้คือเปิดประตูหมดทุกห้อง แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่นั่น2 คนบ้าง คนเดียวบ้างนะครับ3 คนบ้างไปนั่งกอดกันนะครับไอ้มุมของห้องน้ำอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับหลบหนีกับอีกอย่างหนึ่งที่เราสันนิษฐานว่าประตูทางออกตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคนกำลังออกเยอะ แล้วเขาพยายามที่จะเบี่ยงตัวเขาเองไม่ให้เกิดการแออัดก็เลยไปหลบในห้องน้ำนะครับไปหลบในห้องน้ำเพราะว่าเขากำลังเบียดกันอยู่ทางประตู อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่แนวทางที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของการสูญเสียนะครับ โทษนะครับ ห้องน้ำมันมีพวกพัดลมระบายอากาศอะไรพวกนี้ไหมฮะตรง ก็มีปกติของมัน ใช่ครับ น เพราะว่าระบบไฟอะไรยังทำงานปกติครับเพราะยังมีดาวไลท์ ใช่ ทางเดินอะไรยัง ตอนที่เราไปนี่ไฟยังติดอยู่เหรอ ใช่ครับจนจบเคสก็ไฟก็ยังติดอยู่ครับเพราะว่าสังเกตจากกล้องได้ครับว่าจะมีตรงทางเดินไปห้องน้ำก็จะมีดาวไลท์อยู่ด้านล่าง ยาวจนถึงห้องน้ำเป็นสีม่วง เรายังไม่ทราบนะฮะว่าสาเหตุของการเกิดเหตุคือเกิดจากอะไร แต่มีคนพูดว่าคัทเอาท์มาจากคัทเอาท์เข้าใจว่าถ้าสมมติเกิดคัทเอาท์มันเกิดไหม้ใช่ไหมอย่างพวกบ้านเวลาบ้านเราปุ๊บคัทเอาท์มันเกิดมีปัญหาปุ๊บมันตัดหมดเลยถูกต้องไหมฮะแล้วนี่แสดงว่าไฟมันยังไม่ได้ถูกตัด ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่ผมว่าหน่วยงานอันนี้ เนี่ยไฟก็ยังติดอยู่ ไฟป้ายโฆษณาไฟ อ่ะ ทางเดินก็ยังติดอยู่ อันนี้ ปกติ ทีมงานมีไหมมีนี่อันนี้คลิปคุณปะ ไม่ใช่ครับ นี่ไฟ ไฟ ไฟสีม่วง ใช่ ไฟสีม่วงคือไฟของ ไฟห้องน้ำที่เป็น ใช่ครับ ผู้ชายผู้หญิงอะไรก็ยังติดอยู่ปกติอ่ะก็แสดงว่าระบบไฟก็ยังทำงานปกติอ่ะ มันสงสัยนะว่าถ้าสมมติเกิดผมยังไม่ยืนยันนะว่ามันเกิดจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรนะก็ทำให้สงสัยได้นะพี่เอ็กซ์จักริดว่าถ้ามันเกิดจากตรงนั้นจริงอ่ะทำไมไฟมันยังติดอยู่
ก็ไม่แน่ใจอันนี้เรายังไม่สันนิษฐานว่าจะเป็นเบรกเกอร์หรือเปล่าตามข่าวที่ออกหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ในมุมของตัวที่เป็นข้อมูลจากของนักดนตรีเขาก็บอกว่านะครับอยู่ตรงจุดที่มันมีนะครับการคอนโทรลไฟควบคุมไฟอยู่ แต่พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงที่เป็นตัวฟองน้ำฟองน้ำกุเสียงเนี่ยยังไรพอโดนความร้อนเกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆกินไปเร็ว แล้วก็ปล่อยควันเยอะมากอันนั้นแหละเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกเลยว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับเชื้อเพลิงประเภทพวกนี้แต่เรื่องต้นทางเนี่ยเราคงจะต้องไปพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งว่ามันใช่แน่หรือไม่ใช่นะครับจากที่มองดูมันก็ต้องเอาหลาย ๆ อย่างเข้ามาแวดล้อมพยานตรงนั้นก็ต้องเอามาประกอบกันทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเร็วก็คือเชื้อเพลิงที่มันติดไฟไวแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามีเสียงของท่านผบ.ตร.พูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะฟังกัน เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 27 ท่านด้วยกันนะครับขณะนี้ร่างผู้เสียชีวิตอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนะครับส่วนผู้บาดเจ็บขณะนี้จากการประสานกับศูนย์เอราวัณครับณเวลานี้เราทราบว่ามีทั้งหมด 63 ท่านด้วยกันนะครับบางท่านก็ได้กลับบ้านแล้วสำหรับเจ้าของสถานบริการนี้นะครับทราบว่าได้รับบาดเจ็บและอยู่ห้อง ICU นะครับผมก็ให้มีการประสานกับทางแพทย์และพยาบาลว่าสามารถให้ปากคำได้หรือไม่เบื้องต้นพอจะทราบสาเหตุไหมคะขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับแต่ว่าจากการที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยต้องเรียนว่าประตูทางเข้าจากด้านหน้าที่ติดถนนลาดพร้าวเนี่ยมีแค่2ประตูด้านหลังก็จะมีประตูอีก2ประตูคือประตูที่3เนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมทางห้องน้ำหญิงและชายได้แต่ว่าทราบว่ามีโต๊ะวางสันนิษฐานว่าจำหน่ายท็อฟฟี่อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับประตูเนี้ยเราสังเกตได้ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องน้ำแต่มีประตูอยู่แต่ไม่ได้ใช้ประตูออกเลยผมคิดว่ามีประตูแต่มีกรอน2 กรอนมีลูกบิดล็อกไม่ล็อกก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งสามารถจะไปในข้อสันนิษฐานได้ว่าสามารถใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของประมาทได้นะครับแล้วพอเดินออกด้านหลังที่เป็นห้องครัวเนี่ยเราก็พบว่ามือจับหายไปหมายถึงว่าอาจจะมีการทำลายหรือว่าลูกบิดที่เป็นบิดล็อกเนี่ยก็ไม่มีนะครับและเป็นประตูบานเลื่อนดังนั้นข้อสันนิษฐานที่เราตั้งไว้คือประมาทอย่างไรหรือไม่ซึ่งอาคารนี้เนี่ยสร้างมา 53 ปีได้ประมาณนี้นะครับในช่วงระยะเวลาหลาย10 ปีมาเนี่ยมีการขายกิจการเป็นช่วงกี่ช่วงแต่ละช่วงทำอะไรต่อเติมอะไรหรือไม่จนมาถึงช่วงสุดท้ายที่เจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่ครับนี่นะบอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผบ.ตร.บอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะฮะอยู่ห้อง ICU เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะฮะหลังจากที่รักษาเขาแล้วนะครับต้องมาถามว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆมีกันพูดกันหนาหูบอกว่าประตูมีการล็อก2 ชั้นอันนี้กู้ภัยยืนยันหน่อยนะฮะว่าตอนที่เราไปไม่ได้บอกว่ามันมีล็อกก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ตอนที่คุณไปคุณเห็นไหมว่ามันล็อก2 ชั้นไอ้ประตูทางเข้าทางออกคือตอนไปที่เคลื่อนย้ายครับคือประตูมันถูกเปิดแล้วก็สังเกตจากกล้องตำรวจเขาไปถึงก่อนที่เป็นบอดี้แคมของตำรวจที่ไปเรียกนักดับเพลิงครับก็คือประตูนั้นแหละครับมันถูกเปิดแล้วก็แสดงว่าประตูมันถูกเปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าของเรารู้อย่างเดียวว่าไปถึงปุ๊บประตูไม่ได้ล็อกแล้วใช่ครับที่บีเหมือนกันใช่ครับเหมือนกันครับทั้ง2 ฝั่งครับทั้งห้องครัวกับฝั่งห้องน้ำครับก็ถูกเปิดออกไว้หมดแล้วก็คือ2 ฝั่งนี้ใช่ครับ2 ฝั่งเลยถูกไหมถูกครับฝั่งนี้ใช่ครับเปิดออกหมดแล้วใช่ครับเปิดออกหมดแล้วครับตรงนี้คือเอาง่ายๆตอนที่เราไปถึงทุกอย่างมันเปิดออกหมดแล้วใช่ครับสามารถเข้าออกได้ทั้งหมดเลยใช่ครับตรงไหนที่คนออกมากที่สุดฮะก็น่าจะเป็นประตูด้านหน้าเนี่ยแหละครับตรงนี้ใช่ครับที่มีไฟพุ่งออกมาใช่ครับด้านนี้มีไฟพุ่งออกมาไหมครับมีครับมีไฟพุ่งออกมาตอนที่มีโอเวอร์ใช่ครับมันออกพร้อมกันครับตรงนี้ไม่มีไฟพุ่งออกไปใช่ไหมไม่มีครับมีแต่กลุ่มควันอย่างเดียวครับด้านหลังโทษนะที่ท่านบอกว่ามันมีโต๊ะขายลูกอมมีไหมเห็นไหมเราพอจำได้ไหมครับคือถ้าฝั่งเนี้ยไม่เห็นโต๊ะในการกีดขวางในการเคลื่อนย้ายของทีมนะโอเคสรุปแล้วคือเคลียร์แล้วใช่ครับเราไปเคลียร์แล้วสามารถที่จะช่วยคนออกไปได้ใช่ครับโดยที่ไม่ติดสิ่งกีดขวางใช่ครับเอาอย่างนี้นี่คือมุมของกู้ภัยนะหลังจากเกิดเหตุแล้วแต่มุมของผู้ที่ไปเที่ยวโทษนะคุณบอกว่าคุณเพื่อนบอกเพิ่งไปถึงใช่ไหมไม่นานก็เกิดเหตุเลยใช่มีโอกาสได้เดินไปห้องน้ำไหมยังไม่มีค่ะคุณการมีโอกาสได้เดินไปห้องน้ำไหมครับยังไม่ได้ไปครับไม่ได้ตั้งแต่ไปถึงไม่ได้ไปเลยครับไม่ครับเพราะผมไปถึงประมาณยังไม่ถึง30 นาทีก็เกิดเหตุโอเคมันก็เราจะถามว่าสรุปได้เห็นหรือเปล่าว่าข้างหลังห้องน้ำมันเป็นยังไง
โทษนะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากวาดสายตาไปดูปื๊ดทั้งหอทั้งหมดอะเราได้ดูใช่ไหม ดู ได้หมายถึงว่าพอไปถึงก็ต้อง ใช่ สังเกต ใช่สังเกต มีป้ายบอกทางหนีไฟไหมนี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวครับผมไม่เถียงครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาต่อนะครับสมมติในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณกันคุณเพื่อนๆนะฮะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพลิงไหม้นะฮะโรงเบียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนฮะทีมกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นคุณจักริดคุณปิยพัฒน์แล้วก็คุณพิทักษ์พงศ์นะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะล่าสุดเนี่ยเราตรวจสอบนะครับพอดีมีเพจบิ๊กเกรียนนะฮะก็มีการโพสต์ล่าสุดออกมานะครับคุณผู้ชมการข่าวบิ๊กเกรียนแจ้งว่าเจ้าของร้านโรงเบียร์ณลาดพร้าวเป็นเคสดำแล้วรอการยืนยันอีกครั้งนะครับบิ๊กเกรียนเพิ่งโพสต์ล่าสุดนะฮะเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผบ.ตร.พูดไปก่อนหน้านี้นะครับที่ท่านบอกว่าอยู่ที่ ICU โรงพยาบาลแต่รอการยืนยันนะฮะรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นเคสดำจริงแล้วหรือไม่เคสดำแปลว่าอะไรครับแปลว่าเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อทั้งสองท่านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นการไปที่นั่นเป็นครั้งแรก ใช่ กวาดสายตาผมถามว่าปกติเวลาเราไปที่สถานบันเทิงเล็กแล้วแต่เนี่ยหรือห้างแล้วบางทีเราจะเห็นอยู่แล้วแหละชัดเจนจะเป็นป้ายแม้แต่ที่เนี่ยสตูดิโอนะของ GMM เนี่ยนะช่องวันเนี่ยก็จะเห็นทางหนีไฟก็จะเขียนชัดเจนเป็นป้ายเขียวๆใช่ไหมแล้วก็เป็นรูปคนหนีไฟเข้าไปแล้วคุณเท่าที่จำความได้เนี่ยเห็นบ้างไหม ที่เข้าไปเลยไม่เห็นค่ะ เพราะว่าไม่ได้สังเกตตรงทางประตู เพราะว่าตรงโต๊ะที่ไปนั่งไม่ทราบเลยค่ะว่าใกล้ประตูหนีไฟ อ๋อคือไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเป็นประตูค่ะ ข้างในมันมืดขนาดไหน มืดมากค่ะ พอยิ่งตอนควันกระจายก็มองไม่เห็นเลยค่ะ ถ้าไม่มีคนวิ่งออกมา ก็ไม่สามารถไม่รู้เลยค่ะว่าตรงนั้นเป็นประตู ตกแต่งเป็นยังไงข้างในพอจำได้ไหมมีการตกแต่งเป็นลักษณะแบบไหนมีการห้อยของมีดอกไม้มีอะไรพวกนี้อะไรมีไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันมืดแต่เห็นตรงกระจกข้างนอก มันเป็นกระจกใสๆที่สามารถมองเห็นถนนได้ อ๋อโอเคคือมองจากด้านในออกไปเห็นถนนได้ ใช่ คุณกันพอจำได้ไหมครับข้างในตกแต่งอะไรเป็นยังไง หรือว่าเห็นป้ายที่มันบอกว่าทางหนีไฟไหมครับมีไหมครับ อันนี้ไม่ได้สังเกตดู อืม ไม่ได้สังเกตดู คือผมดูแต่นักร้องเขาร้องเพลงแล้วก็เล่นมือถือถ่ายรูปลงสตอรี่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้สังเกตดูบริเวณรอบๆว่ามันมีป้ายอะไรหรือเปล่า จุดสังเกตเวลาเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เด่นชัดที่สุดในร้านมันคืออะไร เด่นสุดในร้านอะพี่ เวลาเข้าไปคือวงดนตรีไหมบนเวทีใช่ไหม เวทีเลยพี่ผมเดินเข้าไปก็เจอเวที เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวทีนี่คือมีกิจกรรมที่เด่นชัดสุดถูกไหม ใช่ครับ ร้องเพลงอะไรแล้วก็แค่นั้นเลย ใช่ครับผม แล้วตกแต่งมีอะไรห้อยๆหรือมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตว่าโอ้ร้านนี้เขาแต่งสวยนะอะไรมีบ้าง อันนี้ไม่ได้สังเกตครับอันนี้ ไม่เลย ไม่ได้สังเกตดูพี่คือผมมองดูแต่เนี่ยหน้าเวทีนักร้องเขาร้องเพลงประมาณนี้ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆตอนนี้เรารู้สึกยังไง คือตกใจมากๆ แล้วก็แบบหลังจากที่กลับมาถึงที่ห้องแล้วเรามาดูข่าวที่ในสื่อต่างๆค่ะก็รู้สึกแบบหดหูใจมากๆค่ะ เพราะว่าหลังจากมาทราบตัวเลขเคสดำรู้สึกก็เสียใจแล้วก็แบบถ้ามันเราช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะเราก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ ก็รู้สึกแพนิคมากๆ นอนไม่หลับเลย นี่ไม่ได้หลับเลยครับ ใช่ไม่ได้หลับเลย แล้วคุณกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้นอนครับยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เราไปกับเพื่อนๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะหนูไปกับเพื่อน2 คน เพื่อนๆปลอดภัย ปลอดภัยค่ะ ของเรา ผมไปคนเดียว คุณผู้ชมครับอย่างนี้นะฮะเหตุการณ์แบบนี้ผมบอกได้เลยเพราะเกิดขึ้นกับใครเนี่ยบางทีมันตกใจนะคุณจักริดบางทีมันทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะฮะโดยเฉพาะถ้าสมมติเกิดขึ้นเร็วขนาดเนี้ยคราวนี้คุณเอ็กซ์ผมอยากจะให้คุณเอ็กซ์ช่วยพี่จักริดช่วยแนะนำเราหน่อยได้ไหมฮะถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้วิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นแบบง่ายที่สุดที่สามารถทำได้ ผมมีอุปกรณ์เอาอันแรกก่อนไหม ได้ครับเอาผ้าก่อนก็ได้ ผ้าโอเคเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องฝากไว้มุมหนึ่งนะครับว่าบางทีมันก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่ทัน เพราะว่าเชื้อเพลิงที่มีอยู่ณปัจจุบันนะมันเร็วมาก เข้าใจ ครับแต่ก็ยังมีอุปกรณ์เบื้องต้นที่ยังทำได้ คือโพรงจมูกของเราเนี่ยนะครับมันต้องการออกซิเจนกับไม่ต้องการคาร์บอนนะครับคราวนี้ผ้าเนี่ยถ้าเกิดเราชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆเลยเนี่ยมันคือสิ่งจำเป็นมากเป็นพื้นฐานที่อยู่ในรากฐานขององค์ความรู้ในจุดแรกเลยว่าเราควรจะต้องทำอะไรกับมันนะครับผ้าเนี่ยชุบน้ำถ้าเกิดผ้าเปียกเลยแล้วก็ชุบเลยโดยที่แบบเราไม่บิดเลยเนี่ยมันก็ทำให้พังผืดของน้ำเนี่ยนะครับมันก็ไปอยู่กับเนื้อผ้าแล้วก็หายใจไม่ออก แต่ถ้าเกิดผ้าชุบน้ำนะครับแล้วบิดหมาดแล้วมันก็ยังพอที่จะมีโอกาสปิดจมูกได้ปิดจมูกแค่นี้เองมันเป็นเรื่องปกติเลยครับถ้าเกิดคุณทำได้แล้วคุณพยายามก้มตัวต่ำนะครับแต่มันก็อยู่ในแวดล้อมสถานการณ์แบบไหนนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึงครับแต่จมูกสำคัญไม่ให้ควันเข้าไปในจมูก โดยเอาผ้ามากองนะครับแล้วก็ปิดนะอันนี้พอนะครับร้อนใบหน้าเราเช็ดนะครับมันก็เป็นความรู้สึกที่มันทำให้เราไปต่อได้ อันนี้คือเรื่องของพื้นฐานจริงๆ อันนี้มันจะกรองพวกอย่างน้อยมันกรองได้ระดับหนึ่ง กรองไม่ต้องระดับหนึ่งฮะถือว่าเป็นฝุ่นที่มีการจับความชื้นแล้วนะครับฝุ่นตัวนั้นไมครอนที่นะครับ2-5 ไมครอนที่ไม่ผ่านแน่นอนครับมันสามารถที่จะปิดได้เลยไอ้คือฝุ่นคาร์บอนมันหนากว่านะครับมันหนากว่าเป็นผงที่เม็ดใหญ่กว่านะครับอันนี้คือก็ต้องบอกเลยว่าถ้าทำได้มีสติพอนะครับผ้าเช็ดหน้าจุ่มน้ำหมาดปิดแล้วก็ก้มตัวต่ำนะครับก้มตัวต่ำพยายามตั้งสติให้ได้แล้วก็หาทางเลี่ยงหนีออกไปคนเราทุกคนจะเห็นว่าเที่ยวสถานบันเทิงทุกที่ส่วนใหญ่ก็ชอบตามคนที่เขาหนีออกในทางที่เขาไปนะครับออกทางไหนก็ต้องไปตามนะนั่นคือปกติแต่เราก็ต้องมีการกลั่นกรองว่าคนเราเนี่ยบางทีกลัวตายก็ต้องตามเป็นกฎหมู่แต่เราก็ต้องมีเส้นทางอื่นสำรองไอ้ตัวนี้ก็ควรจะต้องไปศึกษาไม่ว่าจะเข้าไปในตัวอาคารไหนจะไปอยู่ตรงไหนก็ต้องมีนะครับอย่างน้อย2ประตูตามกฎหมายเขามีอยู่แล้วอย่างน้อย2ประตูกฎหมายเขามี2ประตูทางออกนะครับอันนี้จำเป็นมากแล้วมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเก็บไว้นะผ้าไว้ในกระเป๋าก็ว่ากันไปหรือเสื้อใช่ครับเสื้อก็ได้ ใช่ไหมฮะ ครับเสื้อก็ได้ เวลาคับขันจริงๆถอด สุ เสื้อ ภาพสตรีได้หมดนะครับสุภาพสตรีเสื้อในยังใช้ได้เลยนะครับมันมีบาร์ emergency bar หรือบาร์ในฟองน้ำของเรานี่ยังสามารถใช้ได้ ทุกอย่างที่มีอยู่ ก็คือ มัใช้ได้ จุ่มน้ำ ครับจุ่มน้ำบิดหมาดเทใส่นะครับ โอเค แล้วก็บิดหมาดอันนี้ได้หมด งั้นเกิดคำถามเหมือนกันนะครับในสถานบันเทิงบางทีอาจจะไม่มีถังน้ำแข็งแต่จะเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มิกซ์มาแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่านี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับไปต่อที่ออนไลน์สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับไปที่เทเลวิชั่นใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับไปพูดคุยกันนะฮะคุณผู้ชมทีมงานของผมน้องจูเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าของโรงเบียร์หน้าลาดพร้าวชื่อไปตรงกับร้านซาเล้งที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ยโสธรในปี 62 นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาขยายกันต่อในช่วงออนไลน์นะสำหรับทีวีนะครับขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วไปเจอคุณดินแล้วนะฮะนักร้องวงทศกัณฐ์นะครับเดี๋ยวติดตามในออนไลน์กันต่อนะครับสวัสดีครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะคุณผู้ชมครับยังอยู่กันต่อนะฮะคุณผู้ชมกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเพลิงไหม้ที่โรงเบียร์นะฮะคุณกันคุณเพ่ยแล้วก็กู้ภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบีพิทักษ์พงศ์นะครับคุณมีนปิยพัฒน์แล้วก็คุณ X จักริดนะฮะคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะฮะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาอัปเดตกันก่อนกรณีเหตุเพลิงไหม้คุณผู้ชมครับและผู้ที่สูญหายและกำลังตามหากันอยู่นะครับหนึ่งในนั้นคือนักร้องนำวงทศกัณฐ์ที่ครอบครัวยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับตามสื่อหลายแห่งที่รายงานไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะมี Facebook ของนายพัชระสงพัดแก้วซึ่งเป็นน้องคนสนิทของคุณดินก็คือนักร้องคนนี้นะฮะได้โพสต์ข่าวดีบอกว่านายดินยังไม่เสียชีวิตนะครับอยู่ราชวิถียืนยันแล้วนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนักร้องของวงทศกัณฐ์นะฮะก็ตามข่าวตรงนี้เลยนะครับอัปเดตกันนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะคราวนี้มาพูดคุยกันต่ออีกทีนึงนะฮะผมอยากทราบเหลือเกินขอยืนยันอีกทีนึงฮะแสดงว่าเคสต่างๆในตัวนี้ไม่มีเป็นลักษณะของการถูกไฟลวกไฟคลอก ใช่ครับ เลยถูกต้องไหมฮะจะมีเฉพาะคนที่วิ่งสวนตรงนี้ออกมานะครับและเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางด้านของคุณเอ็กซ์ตรากริดเนี่ยได้สาธิตวิธีการเบื้องต้นนะฮะในการเอาตัวช่วยตัวเองก่อนแล้วกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับถ้าทำได้ก็คือเอาผ้าชุบน้ำแล้วบีบให้มันหมาดแล้วมาปิดจมูกเพื่อที่จะเป็นตัวกรองเรื่องของควันและฝุ่นต่างๆถูกต้องไหมครับ
ผมเลยถามต่อนะก่อนที่เราจะเข้าช่วงออนไลน์บอกว่าตรงเนี้ยจุดตรงนี้ที่มีคนออกันอยู่เยอะๆกองอยู่เยอะๆเนี่ยถ้าเกิดเขาถอดเสื้อมาแล้วมีการบิดน้ำแล้วทำอย่างที่พี่เอ็กซ์พูดอะอย่างน้อยมันยืดเวลาให้เขาได้ใช่หรือไม่ผมขอยืนยันตรงนี้นิดนึง ก็ยืนยันเลยครับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นกลุ่มควันจริงแล้วเป็นกลุ่มควันหนาขนาดนั้นอย่างไรก็อย่างแต่เป็นกลุ่มควันที่อุณหภูมิไม่สูงนะอุณหภูมิไม่สูงคือผิวหนังของเราเบิร์นได้อยู่ที่ 70นะครับควันตัวนั้นก็ต้องไม่เกิน 70เนาะควันอยู่ที่อุณหภูมิ 40-50 พวกนี้ยังพอที่จะอยู่ได้แน่นอน แค่เอามาปิดจมูกไว้นะครับกับการชุบน้ำผ้าบิดหมาดแล้วปิดจมูกยังไงก็อยู่นะครับยังไงก็เป็นเรื่องของการที่ ยืดเวลาได้ ใช่ครับถูกต้อง ยืดเวลาได้ นะครับ เพราะคุณบีไปพบโทษนะฮะผู้ที่ตรงเนี้ย ครับ ลักษณะของเขาคือไม่มีการ ใช่ครับ ไหม้ถูกต้องไหมฮะ ใช่ เสื้อ ไม่มี เสื้อผ้า การไหม้ ไม่ได้มีการถูกลุกไหม้หรืออะไรเลย ก็คือนอนหมดสติแล้วก็หน้ามีเขม่าแค่นั้นเลยครับ แล้วเราก็พาทุกท่านออกมาข้างหลัง เพื่อที่จะทำการ ใช่ CPR ซึ่งมีภาพ CPR อยู่ ใช่ครับ ด้วยความเคารพฮะ CPR นี่มีกลับคืนมาบ้างไหม ก็มีครับมีฟื้นขึ้นมาได้2-3 ราย แต่ว่าไม่ยืนยันว่าพอส่งต่อให้ทีมแพทย์แล้วช่วยต่อจะเป็นยังไงต่ออันนี้ไม่แน่ชัดครับไม่แน่ใจอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าถ้ากลุ่มคนเหล่านี้อย่างที่พี่เอ็กซ์บอก ถ้าเกิดเขามีผ้าปิด สามารถที่จะหายใจได้ ผ่านไอตัวกรองตรงเนี้ยอย่างน้อยมันก็ป้องกันฝุ่นพวกนี้ ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตคงต้องให้นิติ ครับ ใช่ครับ ใช่ไหมนิติแพทย์ไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากอะไร ใช่ครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้น่าจะเกิดจากการสำลักควันถูกต้องไหมฮะ สำลักควันฮะส่วนใหญ่สำลักควันครับแน่นอน ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีฮะตรงนี้เป็นทางออกของพนักงาน ซึ่งความไม่คุ้นชินของคนเที่ยวนะครับ เพราะว่าถูกจำกัดไว้ว่านี่คือเส้นทางของพนักงานที่ออกเนาะบางทีเราก็คงจะไม่ออกตามเขาแน่นอน เพราะเราไม่รู้ว่าไปทางไหนด้วยนะครับถ้าเที่ยวจริงๆอะนะครับ แล้วมันก็มีป้ายจำกัดว่าเป็นเฉพาะพื้นที่พื้นที่พนักงานนะครับ ตรงนี้ อันนั้นก็เป็นทางออกทางเข้าที่สามารถออกเข้าได้ 2 ประตูซ้ายขวา ก็ที่คุณเพื่อๆออกก็คือออกประตูนี้ เดี๋ยวนะคุณเพื่อออก ออกประ ต ตู กลง นี้ ออกฝั่งนี้หรือตรงนี้ ออกฝั่งนี้ใช่ไหมฮะที่คุณ เพื่อออก อ ฝั่งไหนอ่ะ อันนี้คือประตูเข้าหลักใช่ไหมะ ใช่ครับ ค่ะถ้าทางนี้คือประตูเข้าหลัก ก็จะอยู่โซนประมาณแถวสีม่ว ใช่ ง เพราะว่า สีฟ้ ดูจากคลิปวิดีโอก็คือประตูนี้ ใช่ ที่คุณ ค่ะ เพื่อๆได้ คุณเพื่อเข้าประตูนี้ ใช่ ใช่ แล้วอยู่ทางนี้ ใช่ แล้วออกทางนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่กล้องคุณเพื่อๆถ่ายที่เห็นคือกลุ่มไฟมันอยู่ประตูนี้ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ คุณเพื่อๆก็คือออกประตูนู้น ออกประตูนี้แล้วก็ถ่ายย้อนมา ใช่ครับ ฝั่งนี้แต่คุณการออกประตูนี้เลย ใช่ครับ ก่อนที่มันจะมี ใช่ก่อนที่ ไฟพุ่งออกมา ไฟพุ่งออกมา พี่บีไปทั่วเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ตัวทั่ว จะเดิน หมดเลย ทั่วเลยครับ จะเดินค้นหาทั่วเลย งั้นบอกลักษณะตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะด้านในที่ไปทั่วเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างความการไหม้การเผาการอะไรพวกเนี้ย ก็นะครับตอนที่เดินไปนะครับ ทั่วด้านในเนาะนะครับ พื้นด้านล่างครับ โต๊ะเก้าอี้อะไรครับ จะไม่ถูกไฟเบิร์นเลยนะครับจะ ยัง ไม่ ปกติอยู่อะ ยังปกติหมดทุกอย่างครับ โอเค มีแต่ที่โฟมที่อยู่ด้านบนครับ ที่กุเสียงด้านบนร่วงลงมาด้านล่างเฉยๆครับ แล้วอยู่เกิดเป็นฐานเป็นหย่อมครับ เพราะฉะนั้นการเสียหายนี่มันไม่ใช่เกิดจากการไหม้ในลักษณะที่เป็นไฟไหม้ ครับ แต่มันจะเป็นลักษณะของเพดานที่มันร่วงลงมาเป็นชิ้นๆเป็นหย่อมๆเนี่ยฮะ ใช่ครับ โอเค แล้วผู้คนที่เห็นนี่คือกระจัดกระจายเลยใช่ไหมฮะแต่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้เนาะส่วนห้องน้ำเนาะ ใช่ครับส่วนมาก โอเค อยู่โซนห้องน้ำ ได้ครับโอเคครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้วมีคนไปรีวิวใน Google Review ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรีวิวตรงนี้มันบ่งบอกอะไรหรือเปล่านะครับบอกว่ามีทางออกมีทางเข้าออกทางเดียวนะเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ากลัวมากนี่คือมีคนไปรีวิวนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าบัญชีของทางร้านฮะเข้ามาตอบฮะเนี่ยบัญชีของทางร้านมาตอบกลับมาบอกว่าทางเข้าออกมี4ทางครับแต่จะเปิดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทีมงานการ์ดและน้องๆในร้านสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับเอาคำพูดของร้านครับตอนที่เกิดเหตุครับการ์ดทีมงานน้องๆในร้านเขามาช่วยอะไรไหมฮะเขามาบอกอะไรไหมฮะเขามาแบบว่าตะโกนบอกเฮ้ยมาทางนี้นะโอเควิ่งมาทางนี้มีไหมฮะ ไม่มีค่ะ พอตอนออกมาก็เห็นพนักงานก็วิ่งออกมาเหมือนกัน ออกมาเจอ แต่ตอนที่อยู่ในร้านไม่มีแบบอพยพเหรอฮะพูดผ่านไมค์หรืออะไรก็แล้วแต่บอกโอเคให้ไปทางนี้นะทางนี้นะทางออกทางนี้ไม่มีเลย ไม่มี คือ พี่กัน เหตุมันเกิดไวมากครับพี่ไม่มีใครก็แบบว่าตกใจนะก็พากันวิ่งออกไปก่อน เอ๊ะ
วัยนี่คือมันวัยขนาดไหนเอาแบบจริงๆคือแบบ พอ นับ1 2 3 4อย่าง10 วิอย่างนี้เลยป่ะ ประมาณ10-15 วิ ใช่ มันเร็ววัยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ใช่คือพอพวกผมเห็นควันนะ อืม ควันที่ออกมาตรงข้างเวทีใช่ไหมแล้วก็มีคนตกใจแล้วก็พากันวิ่งออกมา อืม แล้วจากนั้นก็สักพักก็มีไฟพุ่งออกมา แบบตามภาพนี้เลย ใช่ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองครับ แต่ก่อนที่จะมีไฟมันก็ต้องแบบเฮ้ยมันต้องคนวิ่งเนี่ยไอตอนคนก่อนเขาวิ่งมันมีคนตะโกนเหรออะไรแบบเฮ้ยทั้งนี้มีไหมไม่มีเลยกลาหนเลยใช่ไหมครับ ใช่เพราะมัน โอเค วุ่นวายมาก ก็ต่างคนต่างตกใจออกมา แต่คุณการสามารถที่ช่วยคนออกมาได้คนหนึ่ง ใช่ครับ ยังไงให้เล่าให้ฟังหน่อยเกิด คือหลังจากที่ว่าไฟมันดับแล้วนะพี่ผมส่องไฟเข้าไปดูเห็นคนอยู่ตรงทางเข้า ตรงโต๊ะทางเข้านะพี่มันจะอยู่ตรงโต๊ะทางเข้าใช่ไหมมีอยู่ตรงประมาณบริเวณนี้พี่บริเวณนี้ เห็นเขานอนอยู่ตรง คือพอไฟดับแล้ว คุณอยู่ ใช่ครับ ไฟมันดับมันดับเร็วไหมไฟดับเร็วไหมครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่พี่ พอพุ่งมาไม่นานสักพักก็ดับ ใช่สักพักหนึ่ง แสดงว่าเชื้อเพลิงหมดแล้วจะเป็น ใช่ครับเชื้อเพลิงคือควันอันนี้พยายามพูดถึงเรื่องควัน แล้วก็ควันที่เหลือ ก็เหลือควัน ป็ เล็ก ควัน ๆน้อย ควัน ๆที่ปกคลุมอยู่ในอาคารนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บเราส่องไฟเข้าไปครับ ส่องไฟเข้าไปเห็นคนนอนอยู่แบบร้องขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงครับ โอเค ก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปยกของเขาออกมา คนเดียวเลย คนเดียว โอ้อันนี้ต้องขอบคุณคุณมากเลยคุณกล้ามากเลยณตอนนั้นต้องเข้าใจก่อนนะสถานการณ์ แต่ คือไม่มีใครรู้อะไรเลยนะ แต่ที่เหลือข้างในน่าจะประมาณบริเวณนี้ได้ยินเสียงร้องเขาแต่ผมเข้าไปไม่ได้มันร้อนเกินก็เลยเข้าไปไม่ได้ ก็เลยน่าจะมีแบบอีกคนข้างนอกทุบกระจกตรงหน้าร้าน อืม เพื่อให้ มัน ควัน จะเป็นกระจกใช่ไหม ใช่ เพื่อให้ควันมันระบายออกมาทัน ตอนที่คุณวิ่งเข้าไปเนี่ยมันร้อนขนาดไหน ร้อนมาก ร้อนจนแบบ เอ่อ ทั้งเสื้อผ้าผมนี่ออกมายังมี อ่า ไอร้อนอยู่เลย คุณทำไมถึงตัดสินใจวิ่งเข้าไป ก็จะว่ายังไงดีพี่ เห็นคนขอร้องขอความช่วยเหลืออย่างนี้นะ อืม เราพอช่วยได้แล้วก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเขาเลย ถึงจะร้อนก็ทนเอานิดนึงมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ระยะ เพราะมันจากหน้า ตัดสิใจ หน้าประตู ใช่ ตรงนี้เนาะแล้วอาการเขาเป็นยังไงครับตอนเข้าไป โอ้ตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่า อาการเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ณตอนนั้น แต่ณ ที่เข้า ตอน ไป นั้น เสื้อผ้าไหมอะไรบ้างไหมหรือว่า ไม่เสื้อผ้า ผมไม่บริเวณตามแขนอะไรไม่ แล้วเราดึงเข้ามาเลยเราอุ้มเข้ามาหรือยังไง อุ้มคอ อ๋ออุ้มอย่างนี้ยกออกมาเลย สองแขนอุ้มมาเลย เขายังมีสติอยู่ใช่ไหมตอนนี้ ยังมี ยังพูดคุยกับเราอย่างไงครับ ไม่ได้พูดแค่ร้องขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ แล้วพี่การพาไปตรงไหนเขาออกมา หน้าร้าน แล้วก็ เอายกมาตรงหน้าร้าน แล้วก็กู้ภัยมาก็เรียกกู้ภัยมาช่วย แล้วก็มีอีกคนนึงน่าจะเป็นคนในวงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน พากันยกออกมาทางที่ทุบกระจก ยกเขาออกมา คือตามตัวเขาไหม้หมดเลยทั่วตัวไหม้เสื้อผ้าไหม้หมดไม่เหลืออแต่ตอนนี้ว่ายังไม่ทราบว่าเขาร้อนไม่ร้อนไม่รู้ คลิปของคุณกันที่ถ่ายมาคือไวรัลมากเลยนะครับ ทุกสำนักข่าวก็เล่นคลิปไหนครับเปิดอีกทีหนึงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคือคลิปนี้นี่คือที่คุณถ่ายใช่ไหม ใช่ครับ นี่มันน่ากลัวมากเลย อันนี้ผมวิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเองแล้วไฟมันก็พุ่งออกมาเลยทีนี้ แล้ว คนที่วิ่งมาตามหลัง คนที่พี่การวิ่งกลับไปช่วยอ่ะคือหลังมันไฟมันหมดแล้วใช่ไหม ใช่ ไฟมันหมดแล้ว ผมก็เลยเข้าไปตรงนั้น คือกระจกยังไม่แตกครับ ใช่ครับ กระจกยังไม่แตกยืนยันแล้วกระจกยังไม่แตกนะครับ ครับ ที่แตกเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมของคนที่เขาทุบเพื่ออยากจะช่วยครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควรนะครับว่าถ้าเกิดว่าหลักการของการทุบมันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์เกิดการติดไฟอย่างฉับพลันได้ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ควรทุบหรือควรทุบ ก็ ถามนิดนึง ไอสถานการณ์อย่างนี้ก็ผมเข้าใจได้ว่า ต้องการช่วยคุณ ต้องการช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดตามหลักการจริงๆอะนะครับหลักการของบ้านอาคารเรือนต่างๆคอนโดที่หนีออกมาแล้วเนี่ยควันเนี่ยควรจะต้องถูกกักเก็บไว้ เพื่อให้ควันไปทำลายชั้นของอากาศนะครับค
วันเนี่ยมันคือคาร์บอนที่มีอยู่เนี่ยพอเรามันเยอะมากขึ้น อากาศมันไม่มีมันจะทำให้ไฟไม่ติด ออกซิเจนมันไม่มี ใช่ถูกต้อง อันนี้ที่หลักการของมันนะครับ หนีต้องออกปิดประตูขังควันไฟไว้จบเลยนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของประชาชนทุกคน แต่เหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราก็คงจะต้องเลือกนะครับในการทุบเพื่อจะช่วยใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในแวดล้อมที่จำเป็นแล้วก็มันก็สมเหตุสมผลนะครับในการที่ทำแบบนี้ คุณมีนคุณบีเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะ เจอครับ แบบนี้ไหมครับ ก็เจอเรื่อยๆครับเวลามีเคสก็เจออยู่ตั้งแต่ซานติก้าอะไรอย่างนี้ก็มาตลอดครับคอนโดเพชรบุรีอะไรเงี้ยที่มีผู้เสียชีวิตผู้ติดค้างอะไรเงี้ยก็เยอะครับแต่ก็ไม่อันนี้มันค่อนข้างหดหู่เพราะว่าเขาไปกองกันอยู่ในห้องน้ำอย่างห้องหนึ่งเนี่ยบางทีอยู่กัน3 คนเนี้ยไปมุดกันนั่งขดกันอยู่ ต้องไปลากไปดึงออกมาให้เร็วที่สุดครับก็น่าสงสารครับ ที่หน้าห้องน้ำมันมีคนมีสติเหลืออยู่บ้างไหมตอนที่ไป ถ้าตอนนั้นไม่มีใครตอบสนองเลย ใช่ครับ ใช่ครับ เรา ไม่มี เจอปุ๊บเราก็ต้องทำการเคลื่อนย้ายเลยพอเห็นปุ๊บเราดึงเลยดึงเพื่อให้เร็วที่สุดเพื่อว่าเขายังมีลมหายใจหรืออะไรเงี้ยครับเราจะได้ช่วยได้ทันยังเพิ่มโอกาสในการรอดของเขาเราค่อยมาประเมินกันข้างนอกดีกว่าเอามาอยู่ในเซฟโซนที่มันปลอดภัยครับผม พี่บีถ้ามาเปรียบเทียบกับซานติก้านี่คนละเรื่องคนละอย่างกัน ใช่ครับคนละอย่างเลยครับ อธิบายสั้นๆ ของซานติก้า ถ้าอย่างซาติก้าครับมันจะคนที่ผู้เสียชีวิตนะครับเขาก็จะถูกไฟคอกเนาะนะครับอย่างนี้เนี่ยคือเขาสำลักควันนะครับสำลักควันเสียชีวิตโดยเพราะขาดอากาศหายใจนะครับอย่างซาติก้าเขาก็ไฟคอกเลยครับ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกัน ใช่ครับ ใช่ครับ คือเล่าให้ฟังนี้ก่อนครับว่าซันติก้าเนี่ยมีพฤติกรรมของการหนีลงไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็รอด 20 กว่าคนนั่นคือพฤติกรรมของการหนีลงไปในห้องน้ำรอด 20 คนคือต้อง 23 คนเลยนะที่รอดในวันนั้นเขามีสติแล้วเขาก็สามารถจัดการได้เอาผ้าไปไว้ที่ร่องประตูเพื่อป้องกันไม่ให้ควันเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้เกี่ยวเรื่องความร้อน ซึ่งควันเนี่ยเป็นตัวจำเป็นมาก แต่พฤติกรรมตรงนั้นจริงแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องควันหรอกฮะมันเกี่ยวเรื่องของการไม่ให้เอาออกซิเจนที่อยู่ในห้องน้ำจากด้านล่างนั้นโดนดึงออกไป เพื่อทำการเผาไหม้เพราะไม่งั้นพื้นที่ที่เป็นห้องเล็กๆ ของห้องน้ำที่ใต้ดินจะถูกอากาศหมดไปโดยไฟ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ คนจะไหลตายก็ขาดอากาศ ควันเนี่ยไม่น่าจะลงมาแน่นอน เพราะควันมันอยู่ในด้านบนของโถงแล้วมันก็ลอยขึ้นไปอยู่บนหลูปของหลังคามันพังไปแล้ว ยังไงควันก็ไม่ลง แล้วเขาก็มีสติเขามีสติมากที่เขาจะต้องควบคุมสถานการณ์ตรงนั้น เอาผ้าไปป้องกันไว้ไม่ให้น้ำที่นักดับเพลิงนั้นฉีดลงไปแล้วก็ไหลลงเข้าไปในห้องน้ำน้ำมีจุดเดือด100 องศาที่ขยายตัวเป็น 1,700 เท่าพอมันลงเข้าไปในห้องน้ำทั้งหมดมันก็จะเป็นจุดเดือดที่ทำให้คนได้รับอันตรายได้เขาก็เอาผ้าทำเป็นเขื่อนไว้ อันนั้นคือหลักของการที่เขาเรียนรู้จริงๆแล้วเขาพาเอาตัวรอดแต่สถานการณ์แบบนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนกับซันติก้านะครับแล้วก็เปรียบให้ฟังนะครับตรงนี้มันคือจุดว่าไฟหรือจุดที่มันเป็นลักษณะของควันที่มีกลุ่มแก๊สความร้อนสูงนะครับแล้วติดไฟพอติดปุ๊บเดียวมันจะหมดไปเลยฮะแต่แรงดันที่มันพุ่งออกมาเมื่อกี้นะครับที่พูดซ้ำๆนี่คือแรงดันที่พุ่งออกมาคือพุ่งเพื่อต้องการให้เปลวไฟทั้งหมดมันมีชีวิตเปลวไฟต้องการจะมีชีวิตต้องการสร้างพลังงานในตัวมันเองจนเชื้อเพลิงที่มันถูกเผาไหม้หมดไปแล้วในห้องนั้นมันก็จะดับไปแค่นั้นเองฮะนะครับพอดับได้เสร็จปุ๊บทุกคนตาสว่างหมดเลยนะครับมีควันเหลือบ้างเล็กน้อยที่มันเกิดจากการติดไฟอยู่ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วบวกกับถูกกระตุ้นจากถังดับเพลิงอีกฮะถังดับเพลิงที่มีที่ประชาชนหลายคนนั้นเข้าไปเห็นไฟแล้วก็เข้าอัดเข้าไปฉีดควันตรงนั้นมันก็ทำลายชั้นโซนของความร้อนมันก็ทำให้ควันทั้งหมดที่เป็นผงเคมีเขาใช้ผงเคมีนะฮะฟุ้งกระจายหมดทำให้ทัศนวิสัยก็มองไม่เห็นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่เขาทำเพราะมันคือไฟไหม้แต่มันก็คือเรื่องที่เรานั้นกำลังจะบอกว่ารายละเอียดจริงๆมันมีความซับซ้อนด้วยนะครับเรื่องของถังดับเพลิงก็มีอีกนะครับคือ เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ครับ ประชาชนทั่วไปไม่ได้มี ถูกต้อง ไม่ได้มีการถูกฝึกให้รับกับสถานการณ์แบบนี้ถูกต้องไหมฮะสิ่งแรกเราคิดคือเฮ้ยเกิดเรื่องหนีก่อน เราไม่ได้คิดหรอกเฮ้ยข้างในมีคนติดอยู่เว้ยทำไงวะกระจกทุบเว้ยช่วยเขาออกมานั่นเราคิดอย่างนี้ก่อนถูกต้องไหมฮะในมุมของประชาชนไม่ผิดเลยในสถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาซ้อมหนีไฟใช่ไหมตามตึกต่างๆหรือตามห้างอะไรก็แล้วแต่ที่เขาซ้อมหนีไฟที่เขาซ้อมดับเพลิงที่เขาซ้อมอะไรมันมีเหตุและผลของมันในการที่จะเพิ่มความรู้ให้กับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลสถานที่ใช่ไหมเราไปในมุมของ
นักท่องเที่ยวเราไปเป็นลูกค้ากินดื่มถูกต้องไหมครับ คือเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสถานบันเทิง หรือสถานประกอบการประเภทที่มีลักษณะชุมนุมคน เราไม่สามารถจะควบคุมคนประเภทที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวได้ เราจะได้แค่คนกาดร้านนักบริการแค่นี้เองนะครับที่ฝึกอบรม แต่พอนักท่องเที่ยวไปเขาไม่สามารถที่จะปิดร้านแล้วให้นักท่องเที่ยวไปอพยพได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นที่เราเหนือการควบคุมของการฝึกอบรมลักษณะแบบนี้ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่นักท่องเที่ยวครับเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ก็ต้องสังเกตจุดหนีที่ไล่เพื่อเป็นการเซฟตี้ตัวเองถ้าเราก็ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่อะครับผม ต้องคอยทวนตัวเองตลอดเว ใช่ ลา ครับ ครับคุณผู้ชมครับ คุณจุสันติวิธีพรหมบุตรนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสรุ่นใหญ่ของวงการเนี่ยนะฮะพี่จุนี่นะครับโพสต์ภาพแล้วมีการเขียนข้อความไว้น่าสนใจคุณผู้ชมครับโพสต์ไว้อย่างนี้นะฮะพี่จุสันติวิธีบอกว่าด้านหลังโรงเบียร์ณลาดพร้าวที่โดนไฟไหม้ประตูหนีไฟด้านขวาของร้าน ซึ่งอยู่ในโซนห้องครัว มีทั้งตู้ล็อกเกอร์ และชั้นวางของวางขวางกินพื้นที่เข้าออกทำให้เหลือทางเดินก่อนถึงทางหนีไฟกว้างไม่ถึง 1 เมตรครับซึ่งตัวนี้มันคนละจุดกับห้องน้ำถูกไหม ใช่ครับ มันคือฝั่งตรงข้ามตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ คือน่าจะเป็นฝั่งที่พนักงาน ฝั่งนี้ใช่ไหม เข้า ฮะ ออกใช่ครับ ใช่ไหมพี่บีนี่คือฝั่งใช่ไหมพี่มีน ใช่ครับ ตรงนี้เนาะเป็นฝั่งพนักงานเข้าออก ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่รู้ คนลูกค้าไม่รู้มันมีทางออกตรงนี้ ครับ แล้วพอดูภาพจากเมื่อกี้นี้ที่พี่จุเขาโพสต์เนี่ยแล้วเป็นภาพโอ้โหทางแคบด้วย มองแทบไม่รู้เลยมันมีทางออกตรงนี้นี่ใช่ไหมทางเดินออกไปประตูหนีไฟกว้างไม่ถึง 1 เมตร เพราะมัน อันนี้ จะเป็นโซนของครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะทางเข้าออกแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม จะมากกว่าครับก็มีแต่พนักงานแล้วครับ เป็นครัว เป็นครัวครับนักท่องเที่ยวไม่ได้มีสิทธิ์ได้ใช้แน่นอน คำถามตัวโตในมุมของเวลาเราไปใช้บริการป้ายชัดไหมการทำให้พื้นที่ที่สามารถที่จะใช้บริการออกได้อย่างง่ายดายมีเพียงพอไหมอันนี้ก็เป็นคำถามเป็นคำหนึ่งนะฮะที่ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปหาคำตอบให้ได้นะครับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละมันมีภาพอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการเก็บทรัพย์สินที่อยู่ด้านในนะครับออกมากองมาเรียง มันมีภาพหนึ่งมันเป็นโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องหนึ่ง ครับ แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือเขาซูมไปใกล้ๆครับมีคนโทรเข้ามาด้วย มีสายโทรเข้ามาด้วย ผมไม่แน่ใจว่าพี่บีพี่มีนรู้หรือเปล่าว่ามันมีเหตุการณ์ที่มีคนโทรเข้ามาระหว่างที่เราเก็บของมาเรียงกันตรง มี นี้ ครับมีเข้ามาตลอดครับ ด้วยความเคารพครับ มีใครตอบบ้างไหมครับ อันนี้เราจะให้อีกส่วนที่เขาดูแลไม่ใช่ส่วนปฏิบัติของทางผู้ อา มี จ หรื จะ อคุณบี ให้ ครับ เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ใช่ครับ เข้ามาใช่ครับเข้ามาดูแลเกี่ยวกับพวก เขาเป็นทรัพย์สินของ ใช่ผู้ประสบภัยทั้งหมด เราจะไม่ไปยุ่งในส่วนนั้น เพราะเราส่วนปฏิบัติอย่างเดียวครับ แสดงว่ามีคนโทรเข้ามาตลอดหลายเครื่องเลยอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยรับคอยตอบ อ๋อมีตอบ มีครับ ใช่ไหม มีครับ มี มีครับ ให้ภาพเล่าเรื่องครับคุณผู้ชมคำถามต่อมาครับว่า เอาแหละ ต้นเหตุของเพลิงมาอย่างไร ก็คงต้องสอบสวนกันต่อไปนะครับ สืบสวนกันต่อไป แต่ถ้าจะให้ประสบการณ์ของคุณจักริดเองก็ดี หรือคุณมีนเองก็ดีคุณบีเองก็ดีในฐานะที่กู้ภัยแล้วเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อย ไม่ได้เป็นการยืนยันนะฮะแต่คาดการณ์ว่ามันมีโอกาสเกิดจากอะไรได้บ้างพี่จักริด ก็อย่างแรกไฟฟ้าลัดวงจรนะครับพอลัดวงจรแล้วมันอาจจะนะครับไม่ได้ลัดวงจรแล้วขาดหรือตัดตอนทำให้ตัวสะพานไฟตัดลง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะแล้วไอ้ตัวชนวนที่มันจะติดต่อก็คือตัวเชื้อเพลิงที่มันได้รับความร้อนกระตุ้นจากการลัดวงจรเป๊ะเดียวปุ๊บมันก็อาจจะวิ่งไปได้ไอ้พวกโพลียูรีเทนพวกนี้จริงๆแล้วมันมีความเร็วต่อการเผาไหม้แน่นอนนะครับผมบอกว่ากังวลอยู่ไม่ว่าหลังคาที่เราฉีดนะครับกันความร้อนทั้งหมดที่มีโพลียูรีเทนพวกนี้จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่สารหน่วงไฟนะครับก็มีอัตราเสี่ยงสูงมากนะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่ดี เชื่อมนิดเดียววิ่งหมดเลยฮะทั้งหลังคานะครับนะเวลาช่างเชื่อมทั้งหมดที่เราเจอประสบการณ์นะครับช่างเชื่อมอยู่บนหลังคาแล้วไปติดกับไอ้โพลียูรีเทนตัวนี้นะครับมันวิ่งทั้งหลังคาหมดแล้วแป๊บเดียวไม่เกินนับ1 ถึง 30 เป็น หมด วินาทีใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นนาทีนะเป็นวินาทีเลยนะ นาทีก็คือพื้นที่มันกว้างนะครับแต่ถ้ามันกินแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับมันเคยเกิดขึ้นทั่วกรุงเทพนะครับที่มีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่
ให้เข้าใจว่าเชื้อเพลิงที่เราไปวางไว้นะครับไม่ใช่เชื้อเพลิงวัสดุที่เราไปวางไว้ตกแต่งที่มีอยู่นะครับเนี่ยพวกดอกไม้ปลอมดอกไม้เทียมนะครับการแต่งในช่วงคริสต์มาสอะไรพวกนี้โอ้โหผมบอกเลยครับว่าสถานบันเทิงก็ควรจะต้องเข้าใจในพฤติกรรมนี้ ถ้ามันมีการลัดวงจรตรงหลอดไฟมีความร้อนที่นำพาความร้อนมาได้ มันก็มีความเสี่ยงล้วนๆที่พวกนี้คือเราต้องเข้าใจกับมันอย่างถ่องแท้นะครับในการที่จะเอาเชื้อเพลิงนั้น หรือเอาวัสดุตกแต่งนั้นไปสร้างความสวยงามในห่วงของความอันตรายนะครับอันนี้ก็กังวลอยู่นะ ผมถามนิดนึงนะถ้าสมมุติเรารู้ว่าไอ้พวกซับเสียงอะไรพวกเนี้ยมันติดเป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายมากเลยอะ ครับ มันไม่มีกฎหรืออะไรที่มันจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องใช้วัสดุที่มันติดไฟยากหรือว่าฉีดอะไรเพิ่มเติมอย่างที่ว่าให้มันหน่วงไฟอย่างเงี้ยฮะ ก็นั้นทางกฎหมายนะครับเขาก็มีไว้เพื่อโดยการขออนุญาตนะครับ แต่เกณฑ์มันก็คือเกณฑ์ของวัสดุที่เป็นมาตรฐานของมาตรฐานกับตัวกฎหมายเขาก็คงเขียนไว้ว่าให้มีนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันมีแล้วมันเกิดความปลอดภัยคือต้องมีมาตรฐานสูงกว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไปได้ว่าผู้ประกอบการที่เขานะครับจะลงทุนกับเรื่องตรงนั้นมาตรฐานสูงกว่าก็ต้องมีราคาแพงใช่ไหมฮะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งของการที่จะเลือกหรือจัดสรรเพื่อให้เข้าไปสู่ในความปลอดภัย อันนี้ก็อยู่ที่เหนือการควบคุมนะครับแต่กฎหมายก็เขียนไว้นะครับเขียนไว้เพื่อหนึ่งป้องกันไฟอะไรต่างๆ ที่มีอยู่มันก็มีอยู่ละนะครับในบางตัวนะฮะไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะวัสดุตัวนี้นะครับ เอางี้ง่ายๆนิดเดียวพี่จักรินเวลาสมมุติเกิดเปิดร้านเปิดผับเปิดอะไรเงี้ยครับเขตต้องลงไปตรวจถูกต้องไหมครับ ครับ ปกติเวลาเขตลงไปตรวจเนี่ยเขาจะให้เจ้าหน้าที่อย่างพวกดับเพลิงอย่างกู้ภัยลงไปเดินคู่กันไหมตรวจตรงนู้นตรงนี้เป็นยังไงมันทำยังไง คือของเอาเฉพาะของเรานะครับของเราเนี่ยคำว่าตรวจของเราตรวจเนี่ยเราตรวจแนะนำในสิ่งที่มีอะไรผิดปกติด้วยความเป็นการดับเพลิงนะครับเช่นถังดับเพลิงติดผิดมองไม่เห็นป้ายสัญลักษณ์ที่มีแล้วมองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคเราจะบอกป้ายทางหนีไฟแสงสว่างไม่มีในขณะที่ไฟมันดับแบ็กอัพของแบตเตอรี่มันจะต้องสำรองไว้อันนี้ควรจะต้องบอกนะครับเราก็บอกได้แค่เฉพาะไอ้สิ่งที่มีอยู่ตรงนั้นนะครับแต่กฎหมายมันก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกฎหมายของสถานประกอบการแต่ละประเภทสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงนะครับเสี่ยงร้ายแรงก็จะมีเลเวลของการติดตั้งพวกอุปกรณ์ดับเพลิงไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่โครงสร้างนั้นๆอยู่ที่การประกอบการนั้นๆที่ขออนุญาตนะครับเหมือนกันนะคอนโด8ชั้นกับคอนโดสูงคอนโดสูงมีสปริงเกอร์คอนโด8ชั้นไม่มีสปริงเกอร์อันนี้ก็คือมุมมองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในตัวของกฎหมายจริงๆแล้วมันก็มีลูกเล่นหลายๆรูปแบบนะครับแต่เป็นรูปแบบที่อยู่ในภายใต้ของการที่เรานั้นควบคุมอยู่ในระดับเกณฑ์ที่มีมาตรฐานแหละแต่มาตรฐานตรงนั้นนะครับเราจะอยากให้มันมีมากขึ้นมันก็จะมีส่วนของความเป็นเขาเรียกความเป็นองค์กรที่รับมาตรฐานของวัสดุเชื้อเพลิงที่ป้องกันการติดไฟนะครับหรือไฟลามพวกนี้เช่นผ้าม่านนะครับโรงแรม5 ดาวต้องติดผ้าม่านที่ป้องกันไฟลามนะครับใส่สารเคลือบไว้อะไรพวกนี้สารหน่วงไฟไว้มีเยอะฮะนะครับถ้าเกิดเขาจะลงทุนมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แล้วถูกต้องไหมว่าจะต้องทำอะไร มีกฎเกณฑ์มีฮะเพียงแต่ว่าจะทำตามกฎเกณฑ์หรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่สถานถ้าพูดถึงสถานบันเทิงนะครับไม่ใช่ตรงนี้สถานบันเทิงบางทีอาจจะยังไม่ใช่นะครับเพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ควบคุมถึงขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องมาคุยกันใหม่นะครับตรงนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขององค์กรที่เขารับผิดชอบ เราเคยได้เห็นข่าวพวกไฟไหม้พวกตามสถานบันเทิงต่างๆมันถูกต้องไหมก่อนหน้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในเหตุการณ์แบบ ใช่ไม่เคยคิดเลย อันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฉียดใช้คำว่าเฉียดเหมือนกันเฉียดจริง เฉียดจริงๆเพราะว่าหลังเราแค่คนเดียวหลังเราแค่มีนาทีเดียวอะตัวเขาติดไฟออกมาแล้วอะแค่คนเดียวเท่านั้นเราออกมาปุ๊บคนต่อมาติดเลยใช่พอเราหันมองกลับไปดูก็เป็นคนที่ต่อหลังเรามามีคนหนึ่งที่เขาออกมาแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้วก็ไฟมันพุ่งออกมาทีเดียวไหม้เขาเลยคือออกมาได้แล้วแต่ว่ายังอยู่หน้าประตูอยู่แล้วก็ไฟมันก็พุ่งออกมาเราเห็นกับตาเลยเห็นกับตาโอ้นี่มันสะเทือนจิตใจมากนะแบบเนี้ยครับแต่ผมเบื่อไม่รู้มันจะใช้คำอะไรอ่ะจะบอกว่าผมอย่างที่บอกก็ไม่อยากจะถอดบทเรียนไม่อยากจะใช้คำนี้เลยอ่ะผมก็คุยกับทีมงานมันจะถอดบทเรียนไม่ได้ครับมันหลายรอบมันเกิดขึ้นหลายครั้งผมว่าถ้า
ถ้าเอาจริงเอาจังกับการตรวจเข้มสถานที่ไอ้นี่ไม่ได้ต่อว่าใครเลยนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติมันมีมาตรฐานมีมาตรการในการดูแลพื้นที่จริง ๆ การตรวจตาจริง ๆ เช่นไปดูเรื่องของพื้นที่ประตูหนีไฟอย่างที่คุณจุเขาเขียนอย่างเงี้ยทำไมทางออกมาแค่นี้เองป้ายต่างๆรู้มีหรือไม่มีนะเราไม่ได้ตัดสินในเคสนี้นะฮะอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบเอานะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามันมีอย่างนั้นน่ะมันมีโอกาสไหมที่คนที่เสียชีวิต20 กว่าคนน่ะมีโอกาสรอดได้ไหมนี่เป็นคำถามนะคุณผู้ชมแล้วจะเหตุการณ์อื่นๆด้วยใช่ไหมครับผมเชื่อว่ากู้ภัยอ่ะเจอมาเยอะแล้วบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจริง ๆ มันไม่จำเป็นจะต้องตายนะใช่ครับถูกไหมถูกครับใช่ครับ เราไม่ต้องไปเจาะจงเคสไหนอะไรนะแต่ผมพูดมันตรงๆอ่ะมันตั้งคำถามกับตัวเองบ้างถามจริงครับเรากู้ภัยลงอ่ะจริงๆผมก็ปอแต่ตึงนะเราก็กู้ภัยบางทีเราก็ตั้งคำถามก็ตั้งคำถามครับเพราะว่าจุดที่เขาจะออกเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกับจุดที่เขาหมดสติอะไรเงี้ยมันก็เพียงไม่กี่ก้าวก็น่าจะรอดได้อะไรเงี้ยแต่กลับไม่รอดอะไรเงี้ยอย่างเคสเนี่ยมันอยู่กันแค่แบบ2 ก้าวออกแล้วแต่กลับไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เลยครับแต่ขนาดกู้ภัยยังบอกเลยมันมืดนี่ขนาดเรามีอุปกรณ์มีไปมันยังคิดว่ามันมืดแล้วด้วยกลุ่มควันนะครับมันปกคลุมถูกไหมใช่นี่คือคนมีประสบการณ์นะพี่จักริดนึกออกเป็นคนมีประสบการณ์ไปแล้วนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเองแต่ผมไปผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะถ้าสมมติเกิดอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวโทษนะด้วยความเคารพเคสนี้จบไปก่อนหน้านี้ Mountain Bee ใช่ไหม Mountain Bee ที่สัตหีบป่ะใช่ครับแล้วยังมีเคสเล็กเคสน้อยเคสอาจจะไม่ได้เสียชีวิตเยอะขนาดนี้แต่มีเสียชีวิตก็ปะปายไปเรื่อยๆจากเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดอ่ะถูกต้องไหมเนี่ยพี่จักริดไม่ได้พูดอะไรนะครับคือไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราอย่างเดียวนะครับจีนสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ก็มีอเมริกาก็มีนะครับเป็นพฤติกรรมที่คือปริมาณคนเป็นปัญหานะครับที่บอกว่าประตูหนีไฟ500 คนต่อนะครับ500 คนต่อ1ประตูนะครับอัตราส่วนไม่ว่าจะเป็นห้างสินค้าอะไรทั้งหมดที่มีแต่พอเรามันตื่นเต้นหรือตกใจนะครับในขณะที่คุมความรู้สึกไม่อยู่เนี่ยยังไงนะครับมันก็ต้องมีการเหยียบกันล้มกันอะไรอันนี้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลอยู่นะครับมาตรฐานมีจริงแต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยพฤติกรรมเราด้วยนะครับเขาถึงบอกว่าต้องซ้อมบอก2 นาทีออกจุดเสี่ยงให้ได้2 นาทีจุดเสี่ยงคือถ้าเกิดเราใช้ถังดับเพลิงไม่เป็นแล้วรู้ว่าไฟไหม้2 นาทีต้องหลีกให้พ้นละเพราะณปัจจุบันนี้นวัตกรรมที่เป็นอะไรที่มันทันสมัยเนี่ยมันติดไฟง่ายมากมันไม่ใช่ไม้ที่กุนะครับไม่ใช่โต๊ะที่มันเป็นโต๊ะไม้มันเป็นเคมีขึ้นรูปล้วนๆเพราะเรามันมีอะไรเกิดขึ้นมันไวมากมันก็ทำให้เรานั้นอาจจะได้รับอันตรายจากเรื่องของการพิษนะครับท็อกซิกที่มันเข้าอยู่ร่างกายนี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่นักดับเพลิงบอกทุกครั้งนะครับ5 นาทีออกสู่ประตูหนีไฟให้พ้นแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ลงไปจุดลมพลถ้าเป็นอาคารสูงแค่นี้ครับ2 นาทีกับ5 นาทีชีวิตเรารอดนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจกับมันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจไหมครับคุณผู้ชมครับน้องโซจูของผมนะครับก็ไปหาข้อมูลนะคุณผู้ชมครับจริงๆเรานักสืบโซเชียลก็ไปขุดประวัติเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะฮะขุดกันสนั่นเลยนะรู้ไปพบอะไรปรากฏว่าร้านโรงเบียร์ณลาดพร้าวนะครับเปิดโดยบริษัทโรงเบียร์ณลาดพร้าวจำกัดซึ่งบริษัทนี้มีรายชื่อกรรมการอยู่ทั้งหมด2 คนด้วยกันนะครับคือคุณสุวิชากับคุณบังออนนี่นะครับขอสงวนนามสกุลนะคุณผู้ชมเดิมบริษัทนี้จดทะเบียนวัตถุประสงค์บอกว่าประกอบกิจการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มสุราเบียร์การแสดงดนตรีสดการแสดงโชว์ทุกชนิดทุกประเภทแต่ต่อมานะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงประเภทธุรกิจและวัตถุประสงค์เปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นการบริการด้านอาหารในภัตตาคารร้านอาหารมีการเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมนี่เปลี่ยนนะครับโดยเมื่อนำชื่อผู้ถือหุ้นรายหนึ่งไปค้นปรากฏว่าไปพบว่าเขามีชื่อเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ชื่อว่าซาเล้งในจังหวัดยโสธรแล้วถ้าสืบลงไปอีกนะครับปรากฏว่าไอ้ร้านอาหารยโสธรเนี่ยที่ยโสธรซาเล้งเนี่ยเคยถูกแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ในร้านเมื่อวันที่24 ธันวาคมปี2562ไฟไหม้ในคริสต์มาสอีฟ24 ธันวาคมปี2562นะครับผู้ถือหุ้นเป็นคนเดียวกันนะฮะกับร้านซาเล้งที่ยโสธรและร้านนี้โรงเบียร์ณลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลที่ไปสืบค้นกันมาคุณผู้ชมครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตจตุจักรคุณอนุรักษ์
เครือชะเอมให้ข้อมูลว่าสำนักงานเขตได้เข้ามาตรวจสอบล่าสุดนะฮะที่นี่นะสำนักงานเขตเข้ามาตรวจสอบนะเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งร้านโรงเบียร์หน้าลาดพร้าวมีการขออนุญาตถูกต้องเป็นการขออนุญาต3ประเภทก็คือใบประกอบการอาหารใบประกอบการดนตรีและใบอนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับเขาบอกว่าเข้ามาตรวจสอบเมื่อเมษายนแต่คำถามที่ต้องตอบให้ได้คือลักษณะการวางของการวางตู้ล็อกเกอร์นี่ผมตั้งเป็นคำถามนะผมไม่มีความรู้นะเดี๋ยวผมจะเอาคนที่มีความรู้มาพูดก็ได้ถามว่าการตั้งลักษณะแบบนี้ป้ายไม่มีความมืดทางออกประตูแคบไม่ถึง1 เมตรที่พี่จุสันติวิธีเป็นคนไปนักข่าวอาวุโสรุ่นใหญ่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันพี่จุน่ารักมากเลยนะเวลาเขาสืบทีนึงเขาลงลึกมากนะคนนี้ตั้งข้อสังเกตเหล่านี้หมดถูกไหมเนี่ยแล้วถ้าสมมุติเกิดที่ท่านโทษนะฮะทางเขตบอกว่าใช่ไหมผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตจตุจักรท่านให้ข้อมูลบอกว่าลงไปตรวจสอบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมางั้นสิ่งเหล่านี้คือณเมษายนตอนไปตรวจอ่ะมันถูกต้องทั้งหมดใช่หรือไม่รู้ก็ต้องมีหลักฐานมาชี้ชัดเจนว่าโอเคได้ตรวจสอบแล้วชัดเจนแต่พอหลังตรวจเสร็จปุ๊บเขาไปดัดแปลงหรือเปล่าผมไม่รู้เอาล็อกเกอร์ไปวางไว้หรือเปล่าผมไม่รู้เอาโต๊ะขายลูกอมมาขวางทางหรือเปล่าผมไม่รู้แต่นั้นคือข่าวที่มันออกมาแล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยได้ไงครับว่าสถานที่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอย่างที่พี่จักริดบอกหรือเปล่าว่าโอเคมันจะมีมาตรฐานอยู่ใช่ไหมครับทางออกประตูหนีไฟมันต้องเท่าไหร่ยังไงสามารถที่ระบายคนใช่ไหมภายในกี่ร้อยคนต่อนาทีอย่างเงี้ยมันจะมีมาตรฐานของมันอยู่ทำตรงตามนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้เพราะไม่งั้นนะถอดบทเรียนถอดอยู่นั่นแหละก็ไม่รู้ถอดยังไงอีกครับ2 คนนี้เขาเกือบแล้วเขาเห็นคนที่เจ็บคนที่ตายเนี่ยนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย2 คนเนี่ยเขาเห็นแล้วมันจะฝังอยู่ในเป็นตราบาปในภาพที่คงน่าจะหลอนในชีวิตของคุณตลอดไปอ่ะแล้วผู้ที่เสียชีวิตอะพี่ครอบครัวเขาอะไม่รู้ครับก็คงต้องมาถอดบทเรียนนะฮะทางด้านของการคุ้มครองคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะทุกท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบนะฮะของคปภ.คุณอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลด้านการประกันภัยเบื้องต้นพบว่าสถานประกอบการดังกล่าวได้จัดทำประกันอัคคีภัยกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนโดยมีระยะเวลาคุ้มครองระหว่างวันที่18 มีนาคม 69 จนถึง 18 มีนาคม 70 เพราะฉะนั้นยังอยู่ในประกันนะครับรวมทุนประกันภัยทั้งสิ้นทั้งหมด40 ล้านบาทครับครอบคลุมความคุ้มครองสิ่งปลูกสร้างส่วนปรับปรุงต่อเติมอาคารเฟอร์นิเจอร์สิ่งตกแต่งนะฮะติดตั้งถาวรรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสต็อกสินค้าคุณอดิศรทางคปภ.บอกว่าคุ้มครองเฉพาะฟังนะฮะเฉพาะตัวร้านและทรัพย์สินภายในร้านไม่ได้คุ้มครองผู้เสียหายหรือผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตครับนี่ถังดับเพลิงวางตรงนี้แขวนแบบนี้ถูกไหมพี่จักริดเอาด้วยความเคารพเอาภาพเมื่อสักครู่นี้นี่ถังดับเพลิงก็ถ้ามาตรฐานจริงป้ายนะครับมองเห็นอันนี้ป้ายมองเห็นแน่นอนตามมาตรฐานนะครับความสูงก็ต้องสามารถหยิบจับได้ไม่เกิน1.50 ก็คือความสูงจากระยะนะครับของหัวถังนะโอเคอันนี้มองดูก็โอเคน่าจะถูกต้องนะครับจากระยะนะครับแล้วก็ป้ายเขาก็ติดถูกต้องอันนี้สำหรับถังดับเพลิงนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมพอมาพูดถึงถังดับเพลิงแล้วเรามีถังดับเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับไหนพี่จักริดก็มาแล้วอยากให้พี่จักริดสาธิตคือมันดูเหมือนแบบเฮ้ยจะมาสาธิตจริงๆพอถึงเวลาหน้างานจริงๆมันตกใจนะแบบวิธีการใช้ดับเพลิงที่ถูกต้องจริงๆครับพี่สาธิตให้เราหน่อยสมมติเกิดเราต้องอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ให้พี่อธิบายให้บีให้ได้มีใครพี่บีไปช่วยพี่ให้พี่ช่วยหน่อยคือเดี๋ยวให้ทีมงานจัดภาพถังดับเพลิงนะอธิบายเลยครับถังดับเพลิงจริงแล้วก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสถานที่มีแต่ละที่นะครับก็ซื้อมาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันวันนี้เราเห็นตรงนี้เป็นถังดับเพลิงประเภทที่ชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับชนิดที่เป็นสูตรเคมีน้ำนะไอตัวที่มันอยู่ในภาพข่าวก็คือผงเคมีแห้งนะครับมันก็มีความแตกต่างกันลักษณะของสารดับเพลิงเนาะคราวนี้ก็อยู่ที่ว่า
กฎหมายไม่ได้บอกฮะนะครับกฎหมายไม่ได้บอกว่าจะต้องเจาะจงและเลือกใช้อันนี้ แต่กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดมันเหมาะสมกับเชื้อเพลิงประเภทนี้ ควรจะต้องเข้าใจมันว่าอันเนี้ยคือถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ประชาชนก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับบวกกับถังดับเพลิงนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่านะครับ พี่กิจโทษทีประชาชนไม่เข้าใจเราพอนะเขาเข้าใจได้ แต่สถานประกอบการเขาต้องเข้าใจไหม สถานประกอบการ เขาต้องเข้าใจไหม นะครับทุกที่ดีกว่าฮะ ทุกที่อ่ะ ใช่เข้าใจครับ เขาต้องเข้าใจไหม ทุกที่ก็ต้องเข้าใจนะครับเข้าใจว่าเฮ้ยครัวในเวลามันไหม้มันคือ ต้องใช้ เชื้อเพลิงประเภทไรแล้วก็มัน ต้องใช้ถังแบบไหน ถูกต้องฮะ ใช่ครับ โรงพยาบาลควรจะต้องใช้แบบไหนอันนี้มันต้องเข้าใจหมดนะครับถังดับเพลิงมีหลายประเภทที่มันจะต้องอยู่กับที่ที่เหมาะสม มันก็จะถูกแบ่งโซนว่ามันเหมาะกับ นะ ประเภทไหนอะ โอ ครับ เค ครับ ไม่เป็นไรอ่ะพี่สาธิตต่อ การใช้งานง่ายๆนะครับแต่หลายคนนั้นก็เข้าใจผิดกันอีกเยอะมากเลยว่าถังดับเพลิงนั้นโยนไปเลยครับว่าใช้ไม่เป็นนะแล้วก็ให้มันระเบิดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับถังดับเพลิงเนี่ยไม่ควรที่จะไปอยู่ในกองไฟแล้วทำให้มันระเบิดเองมันไม่มีนะครับแต่นะครับวิธีการใช้ง่ายๆดึงปลดกดสายนะครับหลายคนบอกไอ้ดึงปลดกดสายมันดึงยังไงครับสายที่มีอยู่เนาะนะครับสายที่มีอยู่นะครับมันมีสายล็อกถ้ายกถังเขียวขึ้นมาวางอันนี้บังจอนะถังเขียวมาวางนี่ก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือกายภาพของตัวถังนะครับไม่ต้องมองแบนก็ได้นะถังที่มีอยู่ก็จะมีสายใช่ครับพอมีสายขึ้นมาปุ๊บนะครับก็จะมีคันบีบมีตัวสลักล็อกนะครับคันบีบตัวนี้อยู่นะสายที่มีอยู่เขาบอกว่าดึงสายออกก่อนนะครับแล้วก็ปลดสลักนี้ทิ้งไปนะครับปลดแค่นี้จริงๆแล้วมันก็มีสายเคเบิลล็อกไว้อยู่เพื่อไม่ให้สลักมันดิ้นหลุดออกไปนะครับแต่นี่คือมันหลุดไปแล้วเนาะเราก็เนี่ยอันนี้คือการปลดแค่นี้อันนี้กดปุ๊บมันก็ออกเลยทันทีนะ โอเค ดึงปลดกดสายนี่คือ ดึงปลด ครับ กด ดึงสายออกปลดสลักทิ้งกดคันบีบสีก็สายแค่นั้นเองนะครับขอใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวลั่นนะครับ พี่ต้องปลดช้า นะครับแป๊บหนึ่ง ๆช่างภาพผมกำลังงงอยู่ นะ พี่ โอเคแต่ไม่ต้องไปบีบนะอันนี้คือหมายความว่าปลดอย่างเดียวนะครับนั่นคือดึง เดี๋ยวเอากล้อง โอเคฮะนะครับ เอากล้องไหนกล้องนี้นะกล้องเบอร์เลขสี่ ครับ ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคสลับมาอย่างนี้ ครับ ดึง ดึงสายออกก่อน ดึงสายออกก่อน ครับดึงสายออกก่อน ให้ผมทำหรือพี่ทำ พี่ทำดีกว่า ผม ครับ ทำ เพราะว่าผมเบื่อแล้วฮะนะครับโอเค มันทำเยอะนะครับ เยอะแล้ว อ่ะ นะครับ ดึงอันนี้ออกมาก่อน ครับดึงออกมาก่อน ครับแล้วก็ปลดสลัก ปล ทิ้ ด ง สลักครับ ปลดสลักก็คือดึงเลย ครับ ใช่ครับ บล็อกแค่นี้ ถ้ามันมีเคเบิลล็อกไว้อยู่นะครับมันก็คงจะต้องบิดหมุนไปให้ อ๋อ มัน มี ขาด หมุนเคเบิล ใช่ มีเคเบิลล็อก ง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากใช่ไหมเคเบิล ไม่ นี้ ได้ยากไม่ได้ยากนะครับ สาระสำคัญคือให้ดึงสลักออกมาให้ได้ ถูกต้อง เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดแค่คันบีบแค่นั้นนะครับ กดลงนี้ ใช่ครับ แล้วเราก็ฉีด ปลายที่มีอยู่นั้นจับให้มันมั่นคงแค่นั้นเองแล้วก็ โอเค ฉีดก็ไปที่ฐานของไฟฐานของ ฉี ไฟ ดที่ คือไม่ใช่ ฐาน เปลวไฟนะฐานของไฟคือวัสดุใดที่มันเกิดการลุกไหม้ก็คือฉีดอันนั้นนะครับไหม้ไม้ฉีดไม้ไม่ใช่ไหม้ไม้ฉีดเปลวไฟยังไงก็มันก็ไม่มีตัวตน มันคือแค่พลังงาน อ๋อให้ฉีดที่ฐาน ครับฉีดที่ฐานของมันนะครับสารดับเพลิงก็ได้เข้ามี สมมุติไหม้นี่อยู่ ครับผมก็ควรจะต้อง ฉี ฉี ด ด ตรงไหนที่ ที่ฐาน ฐาน ของมันก็คือฐานไม้ แผ่นไม้ครับ นะโอเคนะครับฉีดเปลวไฟไม่มีโอกาสดับแน่นอน อันนี้ ต้องฉีดที่ฐาน ของมันใช่ครับถูกต้อง ถ้าโต๊ะนี้ไหม้ โต๊ะไหม้ก็ต้องฉีดที่โต๊ะนะครับแต่โต๊ะตรงไหนที่มันไหม้มันไม่ได้ไหม้ข้างล่างมันไหม้ข้างบนก็คงต้องฉีดข้างบน อ๋อ ใช่ไหม โอเค แค่นี้เองครับ แหล่งเพลิงแหล่งเชื้อเพลิงของมัน ครับแล้วฉีดในระยะการเข้าถึงของมันก็คือประมาณพื้นฐานเลยนะเมตรครึ่งไม่เกิน 3 เมตร ระยะในการเข้าถึงนะเมตรครึ่งไม่เกิน 3 เมตรคำว่าเมตรครึ่งไม่เกิน 3 เมตร คือหน้าจอของเราตอนนี้คือ 3 เมตร ประมาณ นะครับ 3 เมตร รังสีความร้อนไม่กระทบกับตัวเรา แล้วก็ผิวหนังไม่ทำให้รู้สึกร้อนได้ เราสู้กับมันได้นะแสดงว่าโอเคมันคือไฟขั้นต้น แต่ถ้าเกิดบอกว่า 5 เมตรยังร้อน 6 เมตรยังร้อนก็แสดงว่าไฟมันสูงเกินละนะครับไฟมันสูงเกินไฟมันมีพลังงานที่กว้างขึ้น มันก็ทำให้เราไม่สามารถจะเอาถังประเภทนี้ฉีดดับได้เพราะอะไรครับจริงๆแล้วมาตรฐานของมันก็คือมาตรฐานของเขาเรียกว่าไฟเรตติ้งหรือตัว 6A20B คำว่า 6A20B เนี่ยเป็นมาตรฐานของมอก.ไทยของเราก็ระบุไว้นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณมีตัวเลข 6 ตัวเนี้ยนะครับคุณมีตัวเลข 6 ตัวเนี้ยคุณสามารถฉีดกองไฟที่เขารับรองได้อยู่ประมาณสักไม้ 200 กว่าชิ้น สมมุติที่เขาทดสอบประมาณเนี้ยนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเจอ 2A ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณแค่นะครับ60 ชิ้นสมมุติอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คืออนุมานไว้เฉยๆนะครับประมาณนี้เชื้อเพลิงก็มีอยู่นะครับที่เห็น ทั้งหมดที่พี่จะเก็บพูดมาทั้งหมดนะครับเราจำไม่ได้หรอกครับ เรารู้อย่างเดียวว่า คือถ้ามันมีถังอะไรอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหมพี่บีเอาตรงๆอ่ะถังมันอยู่ตรงนั้นอ่ะใช่ป่ะอ่ะพี่กันเขาป่ะถ้าเราเจอถังปุ๊บเรารู้อย่างเดียวก็คือเราคว้าถังมาแล้วเอาที่พี่จักริดพี่เอ็กซ์สอนอย่างเดียวคือดึงถอดสลักฉีดที่ไหนฉีดที่ฐานจบส่วนมันมีเรตติ้งอะไรยังไงพี่จักริด ไม่มีใครครับไม่มีใครอ่านแน่นอน ไม่ นะครับ มีเพราะฉะนั้นสถานที่มันต้องชัดเจน ครับ นะครับโอเค อันนี้คือเราไม่ฉีดเพราะว่ามันมีเป็นเคมี ใช่ครับ อันนี้คือของเหลวที่มันเป็นเคมีสูตรน้ำ
โอเค เคมีสูตรน้ำก็เหมาะสมกับอะไรครับ เชือกผ้าไม้กระดาษมันก็บอกชัดเจนเลยครับแต่มันมีเชื้อเพลิงประเภทอะไรบ้างฮะเนี่ยนะครับ A B C D K นะครับ A ปอนุ่นผ้าฝ้ายไม้กระดาษยางพลาสติก B ของเหลวไขข้นทินเนอร์จาระบีแก๊ส LPG NGV น้ำมันพืช C คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าประเภท D คือโลหะติดไฟอ่ะ อาจารย์ ครับ อาจารย์นี่สุดยอดจำได้ทุกอย่างเลยอาจารย์ โอเค อันนี้คือที่เรามันคือวิชาชีพของผม ผมก็ต้องรู้แล้วผมก็ไปบอกกับประชาชนอย่างนี้ แต่ประชาชนเข้าใจไหมฮะ ยาก นะครับโอเคก็คงจะต้องไม่ต่อไปบ้างครับ โอ้ยไม่ โอเคนะฮะ เราสารอันนี้อันที่ฉีดในนี้ได้ในห้องส่งนี้ได้ตัวไหน ครับฉีดตัวนี้ได้ครับ ฉีดตัวนี้ได้ อันนี้คือเราเดี๋ยวเอาลงแล้วก็ลองมาฉีดตัวนี้ ยกนี้เลย ครับ ใช่ไหม ยกเลยฮะยกครับผมนะครับช่วยกันทำอาหารกินนะฮะ โอเค ครับคราวนี้ดูครับดึงปลดกดสายเหมือนกันครับลองให้ลองเดี๋ยวให้พี่เขาทำนะครับลองดูฮะอันนี้ง่ายๆเลยครับดึงสายออกที่มันจุดล็อกไอ้ถังตัวนี้คือถังชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คำว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่มีความหนักกว่าอากาศด้วยนะก็คือฉีดไปปุ๊บมันก็แขวนลอยอยู่ด้านล่างนะครับแขวนลอยอยู่ด้านล่างปุ๊บเนี่ยครับธรรมชาติของก๊าซที่มีอยู่เนี่ยมันก็เข้าไปปกคลุมออกซิเจนที่มนุษย์เราทุกคนบอกว่าเวลาก้มตัวต่ำมันก็คือเป็นเรื่องของการที่ก้มเพื่อหาออกซิเจนแต่ถ้าเกิดเราเห็นนะครับพื้นที่ตรงไหนที่มีไฟไหม้เกิดขึ้นก๊าซตัวนี้มันจะเข้าไปปกคลุมออกซิเจนอันนี้คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โอเคไหมฮะ เพื่อที่จะ ถูก ฆ่าแหล่งออกซิเจนเพื่อไม่ให้มันไหม้ต่อได้ ถูกต้องไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวก็นี้ลองฉีดดูฮะฉีดกล้องทุกตัวได้เลยเอาจริงๆฮะผมบอกให้เลยครับ กล้องผมหลายตังค์อะเนี่ยทีเนี้ย ไม่เป็นไรฮะวันนี้ไม่พังพรุ่งนี้ไม่รู้ ไม่ ประมาณนี้ก็เราบอกงี้ครับว่าไอ้สิ่งที่เราอยากให้ทดลองคือก๊าซตัวนี้จริงๆแล้วมันเหมาะสมกับบางประเภท เช่นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์มันมีหมดแล้วมันดีแล้วมันได้ แต่ต้องอยู่ในพื้นที่ภายใต้การควบคุมหรือจำกัดของมันมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉีดได้ในที่โล่งแจ้งถ้าเกิดไม่มีความชำนาญยังไงก็ไม่ดับอันนี้ก็เหมาะสมนะลองดูก็ได้ครับลองกดสักปื้ดหนึ่งครับ เอางี้ กล้องหนึ่งตัวนะ พี่บีจะปืดก่อนให้สาธิตแบบมืออาชีพเขาทำกัน หรือจะเอาแบบมือสมัครเล่น มือสมัครเล่น สมัครเล่นก่อนนะครับ สมัครเล่นโอเค ครับ ปลด ครับ ผมไม่หานนะครับ นะโอเคฮะ ถูกไหม ลองดูครับ ปลดแล้วนะ ครับผม พี่การพี่เพ่ยดูนะเผื่อเราจะต้องเจอเหตุการณ์นะ โอเคครับ นี่นะกดมาฉีดไปตรงไหนได้ ปลด พี่ ปลดสลักทิ้งครับ ท่านจะฉีดไปตรงไหน ฉีดตรงไหนก็ได้ฉีดข้างล่างก็ได้ครับ ฉีดกล้องก็ได้ครับฉีด ฉีดข้างบนก็ได้ครับ ฉีด ข้าง ไป ล่าง ที่ ก็ได้นะค ที่ รับ ก็ได้ ได้หมด ฉีดที่พี่เอ็กซ์ไง ได้ ได้ครับ อันนี้พอปลดออกมาแล้วนะครับถอดสลัก ครับ ปึก ครับ แล้วลองกดคันบีบดูครับแล้วพุ่งขึ้นบนก็ได้ครับ พุ่งขึ้นบนนะครับ พุ่งขึ้นบนฮะ เอาพร้อมนะครับ นะครับมันก็คือไดไอซ์ อ๋อ นะครับมันคือไดไอซ์ก๊าซตัวนี้จริงๆแล้วนะครับเนี่ยก๊าซตัวนี้มันเป็นก๊าซที่มีความเย็นด้วยอุณหภูมิลบ แต่มันก็มีผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินเพราะมันคือคาร์บอน ฮะ แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าทำให้มนุษย์เรานั้นเสียชีวิตลงทันทีนะก๊าซพวกนี้มันก็คือไปฆ่าออกซิเจนที่มีอยู่ในพื้นที่ปริมาณของห้องนั้นๆที่เกิดไฟไหม้แค่นั้นเองครับ แล้วหลักการฉีดต้องต้องฉีดตรง ก็ ที่ฐานเหมือนเดิม ฉีดที่ฐานเหมือนเดิมครับนะครับแต่อันนี้ไม่มีไฟนะเราถ้าเกิดอยากจะลองก็ได้ ไม่เป็นทาง ครับนะฮะ ไม่ต้อง ประมาณนี้ ประมาณนี้สมมติ ครับ ผมบอกปุ๊บฉีดที่ฐาน ใช่ครับถูกต้องครับก๊าซตัวนี้มันก็แขวนลอยอยู่ประมาณนี้ครับมันเป็นน้ำแข็งแห้งนะฮะนะครับ โอเค มันเป็นน้ำแข็งแห้ง อันนี้คือ ฉีดก็ต้องระวัง ผู้ชาย ครับ ทีมงานมาผู้หญิงตัวเล็กๆมา นะต้องใส่สลักก่อนนะฮะลองดูครับ ไหนลองสิมันดูเหมือนง่ายนะอ่ะพี่บีช่วยผมใส่กลับมาไหนลองสิเมื่อกี้นี้พี่สาธิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้คุณต้องทำตามโดยที่เราไม่ต้องพูด เราไม่ต้องไกด์เขา ครับผม ฮะ ไกด์หน่อยเมื่อ ว่า กี้ คุณฟังคุณเป็นทีมงานคุณฟัง อัปเดตข้อมูลเรียลไทม์อยู่ เดี๋ยวก่อนนะพี่บีนี่ขนาดยังไม่มีไฟ สมมุติเกิดเหตุการณ์จริงๆด้วยความเคารพนะครับมันไม่ได้ง่ายนะใช่ไหมพี่การพี่เพื่อเอาตรงๆอ่ะเนี่ยสองคนเองตกใจอยู่เลยอ่ะนึกออกป่ะต้องคิดถึงสถานการณ์จริงนี่ขนาดเราม็อกอัพนะ จริงหนูยังตื่นเต้นเลย อ่ะพร้อม ก่อนที่เราสติครับเราต้องมีสติก่อน โอเคต้องมีสติก่อน สติ โอเคค่ะ ครับ พอ ดูครับ โอเคหนึ่งหนูต้องดึงอันนี้ออกมาปึ้งอุ้ยมันเย็นจัง ดึง ดึงไง ครั อ่ะ บ เอาดึง จับนี่ครับจับ ปุ๊บ ครับผม ขยับไหมครับขยับ โอเคแล้วก็ดึงสลับออกมา เป็นสลับ ครับ สมมติ ไม่ต้องไปวาง สลับ จริงๆทิ้งไปเลยครับไม่ต้องมาวาง ทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลย ไม่ต้องมันโยนมันทิ้งไปเลยครับ คือขอร้องนะครับไม่ต้องมานั่งพิถีพิถันแล้วก็วางไว้เพื่อกลัวหายเลยนะ โยน ทิ้งเลยฮะประมาณ มีใหม่ครับ ได้แล้วหนูก็กด ครับ ใช่ไหมนะ กด กดแรง อ่า โอเค โอ ค่ะ เค ประมาณนี้ คุณทำไฟสตูพังละ
คือการ์ดตัวนี้มีแรงดันอยู่ที่นะครับ850 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับที่มันถูกขับออกมาแต่ก็ลดโลเพเชอร์แล้วนะครับลดให้กระบอกของมันนั้นให้จาก 800 นะครับ 800 ปอนด์นะที่มันดันออกมาเนี่ยนะครับก็ลดโลเพเชอร์ออกมานะครับเพื่อให้เราจับได้แต่เราต้องจับให้มั่น พี่กัน นะครับประมาณ ลองหน่อยไหมลองหน่อยพี่กันลองหน่อยนี่ต้องบอกเลยนะเขาเข้าไปช่วยคนเขาไปช่วยคนนะออกมาแล้วไปช่วยคนนะคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะไอ้ไฟที่มันพุ่งออกมาพอมันพุ่งหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเห็นคนร้องอยู่แล้วเขากัดฟันเข้าไปเลยไม่รู้นะตอนเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะลอง เสร็จปุ๊บดึงสลักออก ดึงสลักพี่ถนัด เล็งไปที่ฐานของไฟ ครับ โอเค ได้ไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ครับไม่ได้ยากครับ แต่พอมีเหตุจริงเนี่ยวางถังดับเพลิง อยู่กับตรงที่ไฟเนี่ยฮะ ขอบคุณมากพี่การเชิญครับ ผม ขอบคุณครับ โอเคฮะ พี่จักริดขอบคุณครับอย่างว่านะครับคุณผู้ชมครับพอเกิดเหตุการณ์จริง ๆ พูดตรงๆนะ ถ้าไม่ใช่เป็นแบบมืออาชีพ professional จริง ๆอ่ะมันตื่นเต้นนะมันน่ากลัวนะแล้วบางทีมันเอาละมันถึงต้องมีการซ้อมนะแล้วก็ทวนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อย่างเพลิงไหม้บนเครื่องบินอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ของเขาซ้อมมาพวกflight attendant พวก air hostess เขาจะซ้อมมาอย่างดีแล้วหลายต่อหลายครั้งที่มันเกิดเหตุแล้วมีการอพยพออกมาภายใน 90 วินาทีนะ200-300 คนภายใน 90 วินาทีนี่คือมาตรฐานที่เขาซ้อมจนชินเพราะปลงมาปุ๊บทุกคนไม่ตกใจออกมานั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ประกอบการมีสติในการที่จะควบคุมประชาชนทุกท่านผมถึงถามแม้ว่าตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันมีการพนักงานตะโกนมีอะไรหรือบอกให้ชุดไม่มีเท่าที่จำได้คือไม่มีถูกต้องไหมครับอ่ะก็ต้องว่ากันต่อไปคุณผู้ชมครับแต่ Three Man Down เป็นวงดนตรีใช่ไหมคุณกิตนะโพสต์เอาไว้น่าสนใจนะครับ มาดูหน่อยคุณกิตโพสต์ว่าอะไร คุณกิตบอกว่าอยากขอเป็นหนึ่งเสียงสำหรับในส่วนของคนที่ทำงานใช่ไหมครับในสถานที่แบบนี้นะครับทุกวันนี้สถานบันเทิงหรือว่าเฟสติวัลมันอันตรายครับเป็นสิ่งที่นักดนตรีหรือว่าคนทำงานในนั้นพยายามสื่อสารมาตลอดแต่มันไม่เป็นผลครับพูดไปก็โดนดราม่าทัวร์ลงหาว่าเรื่องมากบ้างแหละไม่มีสปิริตบ้างแหละจริงๆมีอีกเยอะนะครับทางหนีไฟไม่มีไฟรั่วบนเวทีเรื่องอากาศถ่ายเทไม่สะดวกโครงสร้างเวทีที่ไม่ปลอดภัยนะครับซึ่งพี่เจ๋งก็โดนมาแล้วพี่เจ๋งก็ตกล่าสุดตกเวทีใช่ไหมพี่เจ๋งอ่ะอาวุธอีกนะฮะอาวุธคือมีดปืนอะไรก็ว่าไปนะฮะพี่เอจิรากรก็โดนมาแล้วความปลอดภัยของเอฟเฟกต์อีกพวกพลุพวกควันนะอันนี้เขาบอกว่าโดนจนชินแล้วล่ะครับไหนจะตำแหน่งของครัวอีกและการระบายอากาศของครัวอีกนะครับไอตอนฝนตกเนี่ยงานสงกรานต์เนี่ยบอกไม่ฉีดขึ้นมาก็ฉีดอยู่นั่นแหละหยุดโชว์ก็โดนว่าโดนดุเสียมไฟดูดนะนี่ผมพูดเติมนะถูกไหมฉีดน้ำขึ้นมาบนเวทีก็พยายามสื่อสารมาตลอดนะครับขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้จากใจจริงนะครับและหวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ครับขอร้องเถอะครับจากใจจริงๆใส่ใจความปลอดภัยมากกว่านี้กันเถอะครับทั้งเจ้าของทั้งผู้จัดหากมีข้อติเตียนหรือสิ่งใดเปิดใจฟังกันก่อนนะฮะก่อนจะหาว่าพวกเราเรื่องมากเถอะครับคุณกฤษแล้วต้องบอกงี้นะฮะไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องมาเข้าใจกูก็ได้ในข่าวที่ผมโวยวายเรื่องพลุกับเรื่องเวทีเปียกฝนตกแต่อยากให้ลองดูในวันที่มาโวยวายบอกว่าพวกนักดนตรีไม่เล่นแม่งไม่เฟี้ยวอะไรนะเหมือนวงนั้นวงนี้ไม่สปิริตพวกผมไม่ได้เล่นไม่ได้ครับใช่ปะแต่ถ้าพวกผมเพิกเฉยมันจะมีปัญหาตามมาครับพวกผมแค่อยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแค่นั้นมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนที่ยุคผมก็ได้แต่อยากให้น้องๆที่ตามมาไม่ต้องมาไฟช็อตบนเวทีหรือตกเวทีหรือไฟไหม้อีกแล้วครับขอบคุณคุณกิต Three Man Down ที่โพสต์เรื่องนี้คุณผู้ชมและสิ่งที่น่าเศร้าสำหรับประเทศไทยเอาตรงๆนะเชื่อไหมหลังจากนี้ผมว่าผมพูดไปพี่จักรีก็คงจะเห็นด้วยพี่มีนที่ดีเห็นด้วยคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยววันข้างหน้าเราจะมาถอดบทเรียนกันอีกวันข้างหน้าเปลี่ยนแค่ชื่อสถานที่เปลี่ยนแค่วันที่เปลี่ยนแค่จำนวนคนปรับแต่งนิดหน่อยแต่พล็อตเรื่องราวเหมือนเดิมฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้คิดมันมีคำพูดคำหนึ่งเนาะเขาบอกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกไอ้นี่วัวไปหมดคอกแล้ว
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะล้อมเมื่อไหร่ ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ แต่พูดด้วยข้อเท็จจริง จากการทำข่าวมาหลายปี เปลี่ยนแค่พล็อตเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนแค่คาแรคเตอร์แค่คนพล็อตเหมือนเดิม ขออนุญาตนะครับ อันนี้มอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่เอกครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพี่มีนพี่บีขอบคุณครับอันนี้คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Creator Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินนะฮะจาก Creator Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Creator Pharma 9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณ My Basin นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรื่องจริงที่น่าเศร้าผมบอกได้เลยยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอันโอสถนะครับขอมอบให้นะครับขอบคุณนะครับท่านละ1 แพ็คนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับพี่เอกครับขอบคุณครับพี่มีนพี่บีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับ ต่อกันที่ผงปรุงรสครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยได้รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทำใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบรสหนึ่งให้ท่านละ1 แพ็คเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่เพยพี่กันครับขออนุญาตครับพี่กันขอบคุณมากครับมอบให้นะครับพี่เอ็กขอบคุณครับพี่มินพี่บีขอบคุณครับพี่บีครับขอบคุณครับ นี่คือรสหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับแล้วขอมอบให้ท่านละ1 แพ็คเลยนะครับพี่เอกนะครับพี่มีนพี่บีครับนี่ของดีเลยนะครับขอบคุณครับลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณมากครับท่านละ1 ซองไปเรียบร้อยเลยนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับคุณผู้ชม Apps Urano นะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานแบบทั้งแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วย Apps Urano หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent นะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับโทษนะฮะมอบให้ท่านละ2 แพ็คเลยนะครับ2 ซองนะครับจาก Apps Urano ครับขอบคุณมากครับนี่มอบให้ครับขอบคุณครับนี่ฮะขอบคุณมากครับพี่เพยนะครับขออนุญาตครับส่งต่อให้พี่เอ็กด้วยครับขอบคุณครับพี่มีนและพี่บีขอบคุณมากๆครับพี่บีครับขอบคุณมากครับต่อกันที่พบกับนวัตกรรมใหม่นะครับ BrainTech Tri Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับใน Facebook อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมากครับนี่ฮะจอเสริมสุดล้ำพี่เพยมันจะคงติดตาไปอีกนานเลยนะใช่พี่กันอยากจะฝากอะไรบ้างทิ้งท้ายกับสถานประกอบการนี้แล้วแต่อยากจะพูดอะไรอยากจะ
ก็อยากจะฝากถึงสถานประกอบการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเราอาจจะมีเป็นจอ LED ของร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอยากให้แบบว่าทำเป็นคลิปแนะนำก็ได้แนะนำร้านก่อนการเริ่มการแสดงหรือว่ามีการติดวิธีการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยให้โชว์ขึ้นเป็นช่วงนี่ทางออกนี้ไฟทางเนี้ยอธิบายให้ชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็การติดไฟติดอะไรกับป้ายทางออกประมาณนี้ครับ อันนี้ชัดเจนพี่กันเหรอครับ ก็อยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวแต่ละคนครับ ให้มีสติให้ดีทุกคนในเวลาเกิดเหตุครับผมให้ตั้งสติก่อนประมาณนี้ครับ ครับ มุมของกู้ภัยครับพี่บีก่อนไหมอยากจะพูดอะไรไหม ก็นะครับอยากให้นักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับ มีสติเนาะมีสติครับสังเกตนะครับ เวลาเราเข้าไปในสถานบันเทิงแต่ละที่นะครับ ว่ามีทางหนีที่ได้ตรงไหนบ้างนะครับ มีทางออกหนีไฟไหมทางดับเพลิงอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อยากให้สังเกตและมีสติครับพี่มี ก็พวกผมในทีมของนักดับเพลิงอะไรเงี้ยครับก็เวลาไปเคสก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับ ก็อยากบอกทุกคนว่าเวลาไม่ว่าจะไปเที่ยวไปโรงแรมหรือไปที่ไหนอะครับ ก็ให้สังเกตที่ไม่ใช่ที่เราคุ้นเคย ให้สังเกตว่าทางออกฉุกเฉินบันไดหนีไฟอะไรเงี้ยอย่างไปโรงแรมเงี้ยเราเขาอยู่ห้องนี้บันไดหนีไฟอยู่ฝั่งไหน เราควรสังเกตให้ชัดเจนกรณีมันเกิดเหตุฉุกเฉินนี่ครับสติเท่านั้นครับไม่ต้องรีบลนแต่ขอให้มีสติและใจเย็นๆครับครับผม พี่จักริดครับอาจารย์เชิญครับ ก็ขอเป็นตัวแทนในนามของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลประชาชนโดยตรงของกรุงเทพมหานคร ก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 199 นะครับเป็นเบอร์ฉุกเฉินที่เวลาเกิดเหตุเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยวัตภัย หรือภัยที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัตินะครับกำหนดไว้ อันนี้เราพร้อมเสมอนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นเปลี่ยนแปลงด้วยกันเรื่องของความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับหน่วยงานดับเพลิงพร้อมที่จะให้ความรู้ พร้อมที่จะนำไปนะครับเผยแพร่แต่เราต้องเปิดรับซึ่งกันและกันนะครับองค์กรบางองค์กรก็ไม่มีเวลาที่จะให้เหล่านั้นได้ไปถ่ายทอด ก็ควรจะต้องเปิดรับนะครับเวลานั้นเป็นเวลาที่สำคัญนะครับมันจะช้าเกินไปนะก็ฝากไว้ในส่วนของสำนักป้องกันพร้อมเสมอที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชน และเคียงข้างประชาชนนะครับคู่คนกรุงเทพมหานครให้เกิดความปลอดภัยดีนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้คุณผู้ชมฮะสรุปสั้นๆนี่คือมุมของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มุมของกู้ภัยนะครับเขาสามารถที่จะพูดในมุมของตัวเองได้เท่านั้นนะครับอะไรที่มันเลยขอบเขตของเขาไม่สามารถที่จะพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ต้องมีการขยี้แล้วก็ตรวจสอบลงไปก็คือเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลสถานประกอบการเหล่านี้นะฮะผอ.เขตนะสำนักงานเขตถูกต้องไหมครับก็ต้องหาคำตอบนะผมเชื่อว่าหลังจากนี้แหละครับสื่อเองสังคมเองก็ต้องตั้งคำถามและต้องการคำตอบให้มากที่สุดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการเข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการผ่านในการตรวจมาตรฐานอะไรยังไงซึ่งตอนนี้เลยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเราเลยพูดเยอะยังไม่ได้แต่วันนี้แค่ในมุมของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กับมุมของกู้ภัยที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้แหละครับจะมีอัปเดตมากยิ่งขึ้นและอีกครั้งหนึ่งนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกท่านครับขอบคุณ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 ครับทั้งหมดนี้คือผมไม่เถียงครับลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ